สวัสดีครับเป็นยังไงวันนี้เราปล่อยให้มีคนที่ได้คนแรกไปก่อนเนาะเราก็เข้ามาคนหลังก็ได้นะครับเพราะว่ามาทีไรก็ชนะทุกทีก็เบื่อแล้วเราก็ปล่อยให้คนอื่นเขาชนะบ้างไม่งั้นเดี๋ยวมันจะท้อเสียเปล่าๆนะครับวันนี้จริงๆก็ลองคุยเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับช่วงนี้ยังไม่ได้มีหัวข้ออะไรที่เป็นหลักที่อยากจะเอามาคุยนะครับในเรื่องของสุขภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะว่าหัวข้อที่ให้มาแต่ละคนที่ให้มาเนี่ยมันมักจะเป็นหัวข้อที่คุยได้แค่สั้นๆดังนั้นไม่สามารถที่จะเอามาทำเป็นไลฟ์ได้นะครับงั้นก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรที่เหมาะสมจะเอามาคุยแล้วกันนะครับเรื่องอื่นก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนที่คิดได้ในตอนนี้นะครับแต่เมื่อเช้าก็ยังไงลงไม่ใช่เมื่อเช้าดิเมื่อเช้าของที่อเมริกาแต่ว่าเมื่อบ่ายของที่ประเทศไทยเราก็เอาเรื่องกลิ่นแก่มาลงไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะมีบางอย่างที่ยังไม่เคยลงก็ไหนๆคุยแล้วเอามาลงดีกว่าก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้เราคุยกันหลายๆเรื่องอะไรก็ได้นะครับยังไม่ได้มีเรื่องที่ชัดเจนนะครับไลฟ์ที่มันเป็นหัวข้อบางอันที่เราตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูกำลังคิดว่าจะเอาเรื่องที่มันไม่น่าจะไลฟ์แล้วก็คนไม่น่าจะสนใจมาพูดเพราะจะได้ดูว่าแบบเรื่องที่จริงๆแล้วมันสำคัญน่ะแต่คนไม่ค่อยสนใจอะมันจะเป็นตัวที่คัดกรองคนที่มีโอกาสที่จะมีความเจริญนะครับกับคัดกรองคนที่แบบเฮ้ยไอ้นี่มันอะไรวะนี่ไม่น่าสนใจเลยนี่คนพวกเนี้ยก็จะไม่ได้ความเจริญไปนะครับเราน่าจะเอาหัวข้อแบบทำนองนั้นมาดักคนพวกนี้บ้างเนาะ นี่น่าสนใจอยู่เดี๋ยวผมไปคิดมานะครับไม่ทันคนแรกเลยคนสุดท้ายก็ไม่เป็นไรครับเรามาทีหลังก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องมาคนแรกเนาะอืมเส้นเลือดสมองตีบทานอาหารเสริมกับวิตามินทานได้ครับแต่ก็ต้องรู้ก่อนว่าทานไปทำไมนะถ้าไม่รู้ว่าทานไปทำไมแล้วก็ทานตามๆกันมาหรือว่าเราคิดว่าคนอื่นเขาบอกว่าทานแล้วดีมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดนะครับที่สำคัญคือทานไปแล้วต้องมีการวัดผล ที่บอกว่าเฮ้ยมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยมันดียังไงนะคือกินเข้าไปแล้วมันดีแบบที่ว่าหรือเปล่าใช้เวลาเท่าไรถึงจะรู้สึกดีนะครับเช่นสมมุติว่ามีอาหารเสริมตัวหนึ่งบอกว่ากินแล้วจะบูสต์เรื่องความจำนะครับเรื่องฟื้นฟูร่างกายมันฟื้นฟูแล้วก็ความจำมันจะดีขึ้นเมื่อไรล่ะ1อาทิตย์2อาทิตย์1ปี2ปีหรือเมื่อไรนะครับแล้วก็วัดไปด้วยว่าเนี่ยทำแบบทดสอบอะไรสักอย่างดูเรื่องความจำเราตอนนี้ผ่านไปสักประมาณ1อาทิตย์ทำอีกรอบหนึ่งดูซิมันดีขึ้นไหม 1เดือนดูซิมันดีขึ้นแบบชัดเจนเลยไหมนะเช่นสมมุติว่ามี100ข้อตอนแรกทำผิด50ข้อครั้งที่2ผิด50ข้อเหมือนเดิมครั้งที่3เหลือผิดข้อเดียวเฮ้ยอันนี้เก่งแล้วนี่หว่าใช่ไหมแต่ถ้าแบบ3ครั้งเนี่ยมันก็แบบผิดเท่าๆกันหมดเลยอย่างงี้แปลว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมานะครับอือฮึนี่แหละอาหารเสริมมันต้องมีการวัดผลนะเพราะไม่งั้นทุกคนก็สามารถเคลมหรือว่าบอกเราได้ว่าเฮ้ยเราทำแล้วของที่เราให้กินเข้าไปมันดีอย่างนั้นดีอย่างงี้แต่ว่าไม่ได้มีการวัดผลอันนั้นเราก็เชื่อมันไม่ค่อยได้เท่าไรนะครับ Hypochlorous acid ไม่เหมาะกับการทำความสะอาดทารกนะครับปกติเราไม่เอา Hypochlorous acid มาทำความสะอาดเด็กนะครับไปเอามาจากไหนเนี่ยมีคนไปเอาพวกนี้มาจากไหนนะพวกกรดต่างๆเราไม่ใช้ในการทำความสะอาดทารกนะ แอลกอฮอล์ก็เหมือนกันเราไม่ได้ใช้ทำความสะอาดทารกเราใช้แค่เพื่อเวลาที่เราฉีดยาหรือเราทำหัตถการบางอย่างแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ได้นะครับหรือว่าพวก Betadine พวกนี้ก็ใช้ได้แต่ไอ้ตัวอย่างอื่นเนี่ยเราไม่เอามาใช้นะครับยาแก้เวียนไม่มีอาการกินกันก่อนเดินทางก็กินได้ครับมันก็มีคนทำกันแต่กินแล้วมันก็ง่วงหน่อยนะครับไม่มีตัวไหนไม่ง่วงนะ Rosie ไม่อยู่ครับ Rosie ไปข้างนอกนะ Labor Day Sales ผมไม่ค่อยตกเป็นทาสของความเซลล์ทั้งนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้เซลล์อยู่แค่วันนี้เท่านั้นนะวันนั้นเท่านั้นนะคือถ้ามันไม่มีอะไรจำเป็นจะต้องซื้ออะผมก็ไม่ต้องหาเหตุผลที่จะต้องเสียเงินนะครับเพราะว่าต่อให้มันลดมันก็คือการเสียตังค์อยู่ดีนั่นแหละใช่ไหมครับอยู่เวรก็อยู่ให้สนุกแล้วกันนะครับ
ไอมีเสมหะเพื่อให้หายไอน้ำอุ่นจำเป็นมากหรือเปล่าก็แล้วแต่ความรู้สึกคุณดื่มเข้าไปแล้วมันหายไอไหมล่ะถ้าดื่มเข้าไปแล้วมันไม่ไอมันชุ่มคอสบายดีก็ดื่มต่อแต่ถ้าเราดื่มแล้วมันก็ไอเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยอย่างงี้ก็แปลว่าไม่จำเป็นนะครับก็บ่ายโมงที่อังกฤษตอนนี้ก็จะ8โมงเช้าที่อเมริกานะครับที่แอตแลนตากินผักผลไม้จนอิ่มแต่แคลต่อวันไม่ถึงมีปัญหาไหมครับมีสิครับ มันก็จะมีน้ำหนักที่มันลดลงไปได้นะครับถ้าแคลไม่ถึงนะครับอีกอย่างก็ต้องระวังนะเพราะว่าแคลอรีจากผลไม้บางทีมันเป็นแคลอรีที่มันน้ำตาลเยอะมากเลยนะครับงั้นถ้าเกิดคุณกินแคลอรีไม่ถึงแต่คุณกินแต่องุ่นอย่างเดียวเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้แน่นอนครับอืมสวัสดีทาง TikTok ที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้เราก็คุยแค่บางเรื่องเท่านั้นนะจริงๆผมกะว่าจะตั้งหัวข้อไลฟ์เป็นอะไรสักอย่างที่ดูไม่น่าสนใจเพื่อดักเพื่อคัดกรองคนเพราะว่าผมต้องการคนจริงๆผมอยากรู้นะว่าเวลาคนที่เข้ามาฟังอะคนไหนที่มีแนวโน้มที่จะเก่งฉลาดและดูแลตัวเองดีกับคนไหนที่เป็นคนธรรมดาที่อ่าพอเห็นอะไรมันยุ่งยากนิดหนึ่งเนี่ยจะไม่สนใจทันที ก็คือพูดง่ายเป็นพวกตกเป็นเหยื่อของคอลเซนเตอร์ง่ายพอเห็นคำอะไรที่มันดูน่าสนใจปุ๊บจะรีบเข้าไปดูทันทีนะครับหรือว่าคนบางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหัวข้อเนี้ยมันยากเกินไปสำหรับเรานะไม่ใช่ของชาวบ้านเลยเราอย่าไปฟังดีกว่าเรายังไงก็ฟังไม่รู้เรื่องนะผมต้องการคัดกรองคนพวกเนี้ยออกไปให้หมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะได้เหลือแต่คนที่มีคุณภาพแล้วคุยกันได้รู้เรื่องหน่อยส่วนคนที่แบบเนี่ยไม่โอกาสความเจริญเนี่ยน้อยลงหน่อยมันจะได้แบบอยู่ๆหายไปหน่อยอันนี้น่าสนใจนะเป็นการทดลองหนึ่งซึ่งผมอยากจะลองทำนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นมันเคยมีการทดลองอันหนึ่งของนักไวโอลินระดับโลกคุณ Joshua Bell นะ Joshua Bell คนนี้เนี่ยเขาถ้าเกิดว่าเขาไปเล่นคอนเสิร์ตในออร์เคสตรานะครับคือเขาได้แบบนาทีละ$1,000 $1,000ต่อ1นาทีนะแล้วคุณคิดดูเขาเล่นไปเท่าไรอะ3ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย2-3ชั่วโมงโน่นเลยร่ำรวยมหาศาลมากมายในการเล่น1ครั้ง แต่เขาก็มีการทำการทดลองเหมือนกันก็คือเขาแต่งตัวเซอร์ๆนะครับแล้วก็ไปอยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็เล่นเพลงเดียวกับที่เขาไปเล่นในออร์เคสตรานั่นแหละปรากฏว่าไม่ค่อยมีคนมาฟังนะครับเพลงก็เพราะมากนะแต่ไม่ค่อยมีคนมาฟังมีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่หยุดฟังแต่พอเป็นออร์เคสตราเนี่ยโอ้โฮคนแบบฟังเยอะแยะซึ่งในตัวโฆษณาที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาก็เป็นการบอกว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเราเนี่ยมันจะแสดงศักยภาพได้ไม่เต็มที่คนก็ไม่สนใจเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราไปอยู่ในที่ที่มันสมควรที่จะแสดงศักยภาพจะดีกว่าจะทำให้เราได้เห็นมีคนเห็นคุณค่าเรามากกว่าแต่ผมมองอีกอย่างหนึ่งคนที่หูไม่ถึงเนี่ยนะครับมันก็จะเดินผ่านไปผ่านมานี่แหละนะคือต่อให้มีของดีอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ฟังเขาก็ไม่สนใจนะของดีที่แบบคนอื่นเขาต้องจ่ายตังค์มาเยอะๆเนี่ยเพื่อที่จะได้ฟังเนี่ยคนพวกเนี้ยกลับไม่รู้ถึงคุณค่าเลยมันก็เลยไม่ได้หยุดฟัง ลองคิดดูสิถ้าเกิดเป็นคนที่เดินมาแล้วรู้จัก Joshua Bell คนนั้นน่ะในสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยสถานีรถไฟใต้ดินแล้วถ้ามีคนรู้จักนะเป็นคนที่รู้จักแล้วแบบเฮ้ยเคยซื้อตั๋วไปฟังมาแล้วเขาเห็นคุณค่าเฮ้ยเพลงแบบนี้นี่ฝีมือระดับเทพขนาดนี้มีอยู่คนเดียวในโลกที่มันเล่นได้นี่หว่าไอ้คนนี้แน่ๆเลยเราไปฟังกันดีกว่าหรือไม่ฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนคนนั้นมันก็ต้องเป็นคนที่เก่งพอกันนั่นแหละดีจังเลยที่เขามาเล่นให้ฟังนี่การที่ทำแบบนี้แหละเป็นงานคัดกรองคนเหล่านี้ออกไปน่าสนใจมากผมก็ รู้สึกชอบเหมือนกันพลังงานนอกโลกไม่มีจริงครับดังนั้นอ่านจิตใจและพลังงานนอกโลกเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจสำหรับผมนะคือคนที่แบบบอกว่าเฮ้ยอ่าพูดเรื่องเหนือธรรมชาติพูดพลังอะไรแปลกๆนี้อันนี้จะไม่พูดนะครับเพราะมันดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไรนะครับอืม เส้นเลือดสมองตีบย้ายจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งการรักษาจะเหมือนกันไหมไม่เหมือนหรอกครับนะแต่ละคนก็มีแนวทางในการดูแลที่แตกต่างกันไปหมอ2คนก็พูดกันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามบางระยะเนี่ยมันก็รักษาเหมือนกันนั่นแหละนะคือถ้าเกิดมันเกินระยะในช่วง4ชั่วโมงครึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะให้ยาสลายริ่มเลือดไม่ได้ก็ให้ได้อย่างเดียวก็คือยาต้านเกล็ดเลือดแล้วที่เหลือก็ต้องกายภาพไป ดูแลความดันโลหิตดูแลเบาหวานอะไรไปแล้วก็รอให้มันดีขึ้นเองไม่มีอะไรที่มันทำให้ดีขึ้นเร็วนะครับบางคนจะพยายามจะเอ๊ะหมอไม่เก่งหรือเปล่ามีโรงพยาบาลไหนที่มีหมอระบบประสาทที่เก่งกว่านี้อีกไหมนะครับมีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทำให้คุณดีขึ้นเร็วกว่าเดิมเพราะว่าการรักษามีอยู่แค่นั้นเอง
คุณภูเก็ตบอกว่าจะปกติไลฟ์ก็ดูนะครับยกเว้นคอลแลบกับคนอื่นนะก็เดี๋ยวลองดูตรวจไม่พบเชื้อ HPV และไม่มีกิจกรรมทางเพศอีกต่อไปจำเป็นต้องฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกอีกหรือเปล่าถ้าคุณมั่นใจแน่ๆว่าคุณจะไม่มีโอกาสติดเชื้อ HPV มาตลอดชีวิตเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับคุณไม่ต้องฉีดก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณยังมีความกังวลว่าเอ๊เราอาจจะมีการติดเชื้อ HPV ได้เพราะว่าถ้าลองคิดดูดีๆการมีเพศสัมพันธ์ทางปากมันก็ติดเข้ามาในปากได้การมีคนที่มีเชื้อ HPV อยู่ในปากมากินข้าวจานเดียวกับเราถ้าเรากินเข้าไปเราก็ได้ HPV เข้ามาในปากเรามันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เราไม่กินข้าวร่วมกับใครเลยตลอดชีวิตเราก็กินข้าวของเราคนเดียวห้องน้ำเราก็ไม่เข้าที่สาธารณะเรามาเข้าที่บ้านอย่างเดียวนะครับโอกาสที่จะไปเจอคนอื่นในชีวิตเนี่ยไม่มีทางเลยอาหารเราไม่เคยทำเราไม่เคยกินนอกบ้านเราทำของเราเองตลอดทุกวันทุกชีวิตเนี่ยโอกาสเป็นศูนย์น่ะถ้าอย่างงั้นคุณจะไม่ฉีดก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความเสี่ยงแม้เพียงนิดเดียวมันก็จะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงดังนั้นคุณก็ต้องเล่นกับโอกาสถ้าคุณเล่นกับโอกาสก็แปลว่าเฮ้ยคุณยอมรับเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงได้แค่ไหนซึ่งเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเนี่ยผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าแค่ไหนคือเสี่ยงเท่าไรกี่เปอร์เซ็นต์ตอบไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมให้คุณเป็นคนคิดเองแล้วกันว่าคุณจะเล่นกับโอกาสหรือคุณจะอยากได้แบบ100%เต็มในการป้องกันนะครับอืม โลหิตจางกับเส้นกับเลือดข้นเกิดขึ้นกับคนคนเดียวได้หรือเปล่าไม่ได้ครับมันจะเกิดพร้อมกันไม่ได้แต่มันเกิดคนละเวลาได้นะครับออกกำลังกายจนมีกล้ามเป็นมัดมีซิกซ์แพกคือคนที่สุขภาพดีไม่ใช่แล้วครับอันนี้แสดงว่าดูผิดแล้วครับแสดงว่าคนไม่ออกกำลังกายไม่มีกล้ามเนื้อซิกซ์แพกสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าผิดครับไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่เลยนะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับก็ลองดูนี่นะกล้ามเป็นยังไงครับอันนั้นถือว่าสุขภาพดีไหมกล้ามเป็นมัดออกกำลังกายจนกล้ามเป็นมัดสุขภาพดีไหมก็ไม่ได้ถือว่าดีอะไรนะครับคนที่นักวิ่งมาราธอนวิ่งเก่งมากๆสุขภาพดีไหม ก็ไม่ถือว่าดีอีกนั่นแหละอะไรคือสุขภาพดีนะครับแล้วแต่นิยามของคนนะว่าสุขภาพดีของคุณที่ว่าคืออะไรคือสามารถมีชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องการคนอื่นมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่เจ็บป่วยนะครับสามารถทำอะไรที่ต้องการจะทำได้เช่นปีนเขาก็ปีนได้นะครับหรืออยากจะไปเดินเที่ยวที่ไหนไปต่างประเทศก็สามารถไปได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพตัวเองนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความเครียดมีความเครียดก็จัดการได้นะ เจ็บป่วยอะไรเป็นแป๊บเดียวก็หายอย่างเงี้ยนะอันนี้ผมเรียกว่าสุขภาพดีนะครับแต่ถ้านอกเหนือไปจากนี้แล้วไม่ถือว่าสุขภาพดีดังนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อตะกี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับกล้ามเลยถูกไหมไม่มีความเกี่ยวกับกล้ามไม่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นยังไงเลยนะครับโอ้โฮนี่แปลกใจมากถ้าแปลกใจมากแปลว่าต้องถามหมอแล้วล่ะหมอเอกชนบอกว่าติดเชื้อราบนหนังศีรษะไปเฉพาะทางหมอบอกไม่มีเชื้อราขูดไปตรวจแค่หนังศีรษะอักเสบแล้วที่กินไปฉีดสเตียรอยด์ไปคืออะไรเศร้ามาก ถ้าเราเศร้ามากเราก็ต้องถามหมอครับว่าที่ฉีดไปที่กินไปคืออะไรนะครับเรื่องแบบนี้เราต้องอย่าเก็บมาเป็นอะไรที่อยู่ในจิตใจตอนกลับบ้านนะหลายคนก็เป็นแบบนี้นะครับคือเศร้ามากแปลกใจมากตกใจมากทำไมยังเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมถึงไม่หาคำตอบนะครับเราก็แค่กลับไปหาหมอคนเดิมเนี่ยหมอไปตรวจในสถาบันหนึ่งก็ขูดไปแล้วมันไม่เจอเชื้อราแล้วไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง ใช่ไหมเราก็ถามไปตรงๆไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรแต่อย่าไปหาเรื่องนะคือบางคนกลับไปด้วยสีหน้าหงุดหงิดมากเลยหงุดหงิดพร้อมบวกเลยบอกว่านี่หมอทำไมคนอื่นเขาตรวจแล้วไม่เห็นเจอเลยเขาตรวจไป2กล้องไม่เจอเนี่ยหมอทำอะไรฮะคราวที่แล้วเนี่ยหมอให้ฉันติดซังฟรีใช่ไหมคือถ้ามาทำนองเนี้ยคุณได้บวกกับหมอแน่นอนนะครับถ้าคุณเจอหมอใจเย็นก็แล้วไปถ้าเกิดคุณเจอหมอใจร้อนนี่ก็อาจจะอาจจะได้มีเรื่องกันแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะถึงหัวหน้าโรงพยาบาลคือหมายความว่าต่อไปเนี่ย ต่อให้คุณชนะหมอคนนั้นหมอคนนั้นโดนลงโทษนะครั้งหน้าคุณก็ไปโรงพยาบาลนั้นไม่ได้อีกแล้วทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันก็จะแบบหมายหัวไว้แล้วไอ้คนนี้มาอีกแล้วแปลว่าต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเราอย่าไปคุยกับเขาดีกว่านะครับอย่างผมก็เหมือนกันถ้าเกิดมีคนไข้มาเอาชนะผมได้ใช่ไหมครั้งต่อไปถ้าคนไข้คนนั้นมาผมก็บอกว่าผมไม่ดูให้จะดูกับใครก็ไปเลยถึงแม้ว่าจะเป็นเวรเราก็ไม่ดูปฏิเสธคนไข้เฉยๆเลยบอกว่าไม่ดูคุณรู้ไหมว่าหมอก็มีสิทธิ์ปฏิเสธคนไข้ได้นะไม่ใช่ว่าคนไข้มีสิทธิ์ปฏิเสธหมอได้อย่างเดียวนะนะครับหมอเนี่ยจะปฏิเสธคนไข้ไม่ได้มีแค่กรณีเดียวก็คือคนไข้เป็นข้อฉุกเฉินต่อชีวิตนะต่อชีวิตเท่านั้นคือต้องตายเดี๋ยวนั้นน่ะไม่งั้นน่ะหมอสามารถปฏิเสธได้คุณปวดท้องมาโอ้ปวดจะตายอยู่แล้วแต่มันยังไม่ตาย สัญญาณชีพยังปกติหมอไม่ต้องดูก็ได้
ไม่ถือว่าหมอผิดด้วยนะอาอาจจะถือว่าโอ้ผิดจริยธรรมหรือเปล่าคนไข้มาทรมานไม่ดูแลแต่มันไม่ผิดกฎของแพทย์อะไม่ดูก็ได้อะหมอมีสิทธิ์ปฏิเสธคนไข้ดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องเลือกเวทีต่อสู้ให้ดีนะครับถ้าจะต่อสู้ก็ต่อสู้ด้วยเหตุผลไม่ใช่ด้วยอารมณ์เพราะเมื่อไรด้วยอารมณ์อะไม่ว่าจะเป็นหมอต่อสู้กับคนไข้หรือคนไข้ต่อสู้กับหมอมันไม่ดีทั้งคู่นะครับนะเรื่องพวกนี้นั่นแหละต้องไปดู งั้นคุณ Coco Chen เนี่ยต้องกลับไปถามนะครับว่าทำไมหรือไม่ก็ถามหมอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้บอกว่าขุดไปดูแล้วมันไม่เจอทำไมถึงไม่เจอทำไมตอนแรกถึงรักษาแบบนั้นที่มันไม่เจอเพราะว่ารักษาไปแล้วหรือเปล่ามันเลยเหลือแต่หนังศีรษะอักเสบนี่ใช่ไหมครับครีมกันแดดทาทุกวันมันมีผลการซึมเข้าผิวหนังทำให้เกิดสารเคมีตกค้างในร่างกายเราไหม ก็มันมีเฉพาะสารเคมีบางชนิดผมเคยทำเรื่องครีมกันแดดไปแล้วนะครับว่าครีมกันแดดแบบไหนที่ปลอดภัยและแบบไหนที่มันซึมเข้าร่างกายแล้วมีผลต่อร่างกายให้ไปฟังคลิปนั้นเพราะผมพูดถึงสารที่มันจะซึมเข้าร่างกายได้นะครับสารที่ไม่ซึมเข้าร่างกายเนี่ยมีอยู่2ตัวเท่านั้นเองคือไทเทเนียมไดออกไซด์กับซิงก์ออกไซด์2ตัวเท่านั้นเองนะครับที่เป็นสารกันแดดแล้วไม่ซึมเข้าสู่ร่างกายที่เหลือซึมหมดเลยนะครับส่วนบางตัวเนี่ยมีข้อมูลชัดเจนว่ามันไปกดฮอร์โมนอะไรต่างๆได้ดังนั้นเนี่ย ก็มีหน้าที่ไปดูเอาเองนะครับว่าสารกันแดดที่ใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยของคุณที่ใช้คือมีไอ้2ตัวนี้หรือมันมีตัวอื่นนะครับถ้ามีตัวอื่นใช้ไปนานๆจะมีปัญหาอะไรไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันซึมเข้าไปแค่ไหนแล้วคุณใช้เยอะแค่ไหนนะครับทาทั้งตัวหรือเปล่าหรือว่าทาเฉพาะหน้าทาเฉพาะคอนะครับก็ต้องไปคิดเพิ่มเติมเอาเองนะครับถ้าสำหรับผมเนี่ยผสมนิดหน่อยอะแค่แบบมีซิงก์ออกไซด์ไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วมีตัวอื่น Octocrylene นิดๆหน่อยๆเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ถือว่ามันอันตรายอะไรมากนะแต่ถ้าทั้งหมดเป็นพวก chemical base เป็นสารเคมีตัวอื่นหมดเลยแล้วคุณทาทั้งตัวทาทุกวันอันนี้ผมมองว่าถ้าเป็นผมจะไม่ทำแบบนั้นจะเปลี่ยนยี่ห้อนะครับถ้าถามยี่ห้อผมก็ไม่สามารถตอบคุณได้แต่คุณลองไปดูแล้วกันในคลิปเรื่องยากันแดดที่ผมทำไว้เนี่ยในนั้นผมแท็กยี่ห้อบางยี่ห้อไว้คุณก็ลองไปหาดูแล้วกันว่าคือยี่ห้ออะไรเพราะว่าผมจะไม่เอามาพูดซ้ำตรงนี้เนาะอืม ขามีอาการวูบวาบแล้วฝ่าเท้าเจ็บแค้นเป็นเพราะอะไรผมไม่เข้าใจว่าฝ่าเท้าเจ็บแค้นมันแปลว่าอะไรนะครับคือคุณไปแค้นใครมาเท้ามันไม่สามารถแค้นได้เท้ามันไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะถ้าเจ็บอย่างเดียวก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าชาขามีอาการวูบวาบก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเส้นประสาทของเรามันโดนกดทับอะไรสักอย่างก็ได้นะครับถ้ามันเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นแบบนี้ได้ดังนั้นถ้าเรากังวลก็ไปตรวจดีกว่าว่าเส้นประสาทเรามันโดนกดทับตรงไหนนะครับ Lichen Planus หาหมอช่องปากหาหมอหูจมูกแล้วไม่หายควรหาหมอทางไหนแนะนำหาหมอท่านเดิมนี่แหละครับแล้วไปถามเลยว่าทำไมถึงไม่หายนะครับอืมเพราะบางพวกเนี้ยปล่อยไว้เฉยๆมันก็หายแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้พักผ่อนไม่ได้นอนนะครับอย่างเงี้ยบางคนมันก็จะเป็นอาการแล้วยังไม่หายนะครับบางคนอาจจะต้องใช้ยากดภูมิต้านทานระยะสั้นๆนะพวกนี้ก็จะดีขึ้นได้นะครับ อ้อแล้วเวลาอะไรไม่หายเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะต้องทำนะคือหาหมอท่านเดิมแล้วตรวจติดตามเป็นระยะๆเพราะว่าโรคบางโรคมันไม่ใช่หายในครั้งเดียวนะแล้วบางโรคบางทีมันหายได้ในครั้งเดียวแต่บางทีมันไม่หายในครั้งเดียวก็ต้องหาหมอท่านเดิมซ้ำนะครับให้เขาแนะนำแล้วเราก็ถามเขาไปตรงๆเลยอย่างของฉันเนี่ยถือว่าเป็นเยอะไหมต้องใช้ยาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าแล้วเมื่อไหร่มันจะหายถามไปตรงๆเลยเพราะว่าหลายคนกลับไปบ้านอ้าวมันไม่หายคิดว่าเราคิดไปเองว่ามันจะต้องหายนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ เข้าซาวนาบ่อยๆมีโอกาสทำให้โพแทสเซียมต่ำได้หรือเปล่าไม่มีถ้าเกิดคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะแต่ถ้าคุณมีหรือกินยาบางประเภทอยู่ก็มีโอกาสได้ครับร้านยามีโลโก30 บาทรักษาทุกที่อ่าดีเลยครับมีสามารถเข้าร่วมกับสปสชจ่ายยาได้ก็ดีนะครับอันนี้ดูซิว่ามีอะไรดียูทูบ Premium ขึ้นราคาจาก159เป็น179บาทต่อเดือน
โอ้นี่ถูกกว่าที่อเมริกาเยอะเลยอเมริกานี่20กว่าเหรียญนะ600กว่าบาทนะครับมีผลทันทีกับลูกค้าใหม่มันก็เป็นอย่างงี้แหละนะครับคือของพวกนี้เนี่ยนะทุกคนก็จะบ่นถูกไหมครับแต่บ่นแล้วก็ต้องใช้ถูกไหมสำหรับบางคนมันบอกว่าเฮ้ยก็บ่นแต่บ่นแต่ฉันก็ต้องใช้ยังไงก็ต้องแบบทนบ่นไปเนาะทำไปนานๆมันก็ชินไปเองนะมันก็เป็นอย่างงี้แหละเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องการที่จะหารายได้เพิ่มเติมถูกไหมครับถ้าเราเป็นบริษัทเราก็ต้องการรายได้เพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งคุณเองเนี่ยเวลาทำงานเรายังต้องการเงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นเลย ถ้าเกิดอยู่ๆเงินเดือนเรามันไม่ยอมเพิ่มเลยเนี่ยเราก็ไม่อยากได้เนาะเราก็ต้องการเงินเดือนเพิ่มนะเงินเดือนเพิ่มแล้วใครไม่พอใจก็คนจ่ายเงินเดือนเรานี่แหละไม่พอใจนะแต่บางทีก็เขาไม่พอใจเขาก็แบบโอเคเพิ่มก็ได้วะไอ้คนนี้มันทำงานดีเราต้องใช้มันเราก็เพิ่มให้มันแต่ถ้าเกิดว่าไอ้คนนี้ทำงานไม่ดีเราก็ไม่ต้องเพิ่มให้มันเดี๋ยวบีบให้มันออกไปเลยนะครับเหมือนกันยูทูบ Premium มันดีสำหรับเราไหมถ้าดีเราใช้มาแล้วเราติดใจก็ใช้มันต่อแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบมันไม่ติดใจเลย งั้นเราไม่เอาแล้วปีหน้าไม่สมัครแล้วอย่างงี้ก็มีนะก็แล้วแต่คนนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับตอนนี้สุนัขควรขนาดไหนเราถึงจำเป็นต้องไปฉีดยาถ้ามีแผลมีรอยฟกช้ำเนี่ยต้องฉีดนะครับหรือถ้าไม่แน่ใจก็ต้องไปหาหมอนะครับอืมอาหารกับ Skincare อะไรมีผลกับผิวมากกว่าอาหารอยู่แล้วสิครับ Skincare มันแค่เบื้องบนเท่านั้นเองแต่ว่าอาหารมันทั้งหมดเลยนะครับ criteria ในการวัดค้นตั้งคำถามยังไงไม่มี criteria ครับผมพอใจจะอ่านอะไรก็เอามาตอบเท่านั้นเองนะครับ วิตามินเรากินวันเว้นวันได้หรือเปล่าได้ครับไม่ได้มีข้อกำหนดว่าต้องกินทุกวันนี่นะครับภายลมร้อนขึ้นบ่อยๆเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดแก๊สเยอะด้วยแบคทีเรียในกระเพาะของเรานะส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะเป็นพวกผักเสียมากกว่านะผักเนี่ยมันจะมีหลายชนิดเลยที่มันทำให้เกิดแก๊สเยอะๆนะครับลองไปหาอาหารชื่อ FODMAPs ดูนะครับผมพูดหลายรอบแล้วนะตัวนี้กลุ่มอาหาร FODMAPs เนี่ยจะเป็นอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สในท้องเยอะนะครับ Basic Bio มีความสำคัญในการต่อยอดในผลอื่นยังไงบ้างครับไม่มีเลยครับไม่ต้องมีเบสิกก็ได้อ่านไปเลยก็ได้นะแต่มันจะยากนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะอัลตราซาวด์ผลออกมาปกติเส้นเลือดในช่องท้องปกติดีแล้วครับถ้าสมมุติว่าเราอัลตราซาวด์มาเรียบร้อยแล้วอะหวังว่าจะสบายใจเรียบขึ้นนะคือตรวจเสร็จปุ๊บมันไม่เป็นอะไรแล้วถ้ามันไม่เป็นไรเราสบายใจได้เราก็จะจบอยู่แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ทำมาแล้วยังมีคำถามเนี่ยควรจะต้องกลับไปถามหมอคนที่เขาทำอัลตราซาวด์เฮ้ยทำไมถึงฉันเจอแบบนี้ได้ทั้งๆที่อัลตราซาวด์มันปกตินะครับเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยคนที่ตอบเราได้มีคนเดียวก็คือคนที่มีข้อมูลอยู่ในมือนั่นก็คือหมอคนนั้นนั่นแหละนะครับกิน Levothyroxine เพิ่มขึ้นเป็น100ไมโครกรัมได้หรือเปล่าสักระยะอืม ถ้าถามผมนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าอาการอะไรที่มันทำให้มีปัญหาได้นะครับคือ Levothyroxine ก็คือฮอร์โมนของไทรอยด์เรานั่นแหละถ้ากินจนเกินไปก็จะมีอาการแบบ Hyperthyroid ซึ่งคุณจะต้องไปดูเอาเองว่ามันคืออาการอะไรบ้างไปฟังในคลิปเรื่อง Hyperthyroid ของผมเอาแล้วกันนะครับยาตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายเราได้ประมาณสัก3-7วันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเพิ่มวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้คุณจะรู้สึกดีคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ7-8วันถึงจะเริ่มรู้สึกว่าโอเคนะครับระบบฮอร์โมนมันเข้าที่นะครับแล้วโดยทั่วไปเวลาที่เรารักษาทางการแพทย์เนี่ยผมจะไม่เคยเพิ่มใครอยู่ๆ50เป็น100โดยที่ไม่มีเหตุผลชัดเจนนะครับเช่นไทรอยด์ไม่ต่ำจริงๆผมจะไม่เพิ่มเป็น100แน่นอนผมจะเพิ่มแบบทดลอง75ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีการเพิ่มสูงขึ้นไปในคนอายุที่มีปัญหาบางคนก็จะเกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจนะครับแล้วคุณเข้าใจในระบบฮอร์โมนของไทรอยด์เข้าใจระบบร่างกายคุณสามารถทำได้นะแต่ต้องมอนิเตอร์ตัวเองดีๆด้วยนะครับคือผมเนี่ยไม่มีปัญหากับการใช้ยาถ้าใครอยากจะใช้ยาเองอยากจะใช้เครื่อง CPAP เองโดยไม่ต้องไปหาหมออยากจะเอาตัวนั้นตัวนี้มาฉีดเองได้ไหมคำตอบของผมคือได้ถ้าคุณเข้าใจมันจริงๆเข้าใจว่าจะต้องใช้โดสเท่าไรฉีดไปนานแค่ไหนนะครับผลข้างเคียงคืออะไรแล้วผลที่เราต้องดูคืออะไรผลมันจะได้เมื่อไหร่นะครับ
ถ้ามีปัญหานั้นจะแก้ยังไงถ้าคุณเข้าใจในเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยใช้ไปเลยครับไม่มีปัญหาเลยนะผมไม่ได้บอกว่าโอ้ยาพวกนี้จะต้องใช้เฉพาะหมอเท่านั้นต้องเป็นหมอเท่านั้นถึงจะใช้ได้เครื่องนี้ถ้าเป็นหมอเซ็นน่ะถึงจะใช้ได้ถ้าคุณไม่ไปหาหมอนั้นมันใช้ไม่ได้ผมจะไม่ลิมิตการใช้อยู่แค่หมออย่างเดียวแต่ผมบอกว่าใครก็ได้ถ้าความรู้ขนาดเท่าหมอนะคุณทำไปเถอะไม่มีปัญหาเพราะมันแปลว่าคุณดูแลตัวเองได้นะครับ คนที่กลัวหมอไม่อยากไปโรงพยาบาลไม่อยากตรวจเพราะว่ากลัวว่าเจอโรคร้ายคนนี้มีเยอะหรือเปล่าจำเป็นต้องพบจิตแพทย์ไหมก็มีพอสมควรส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็จำเป็นต้องพบจิตแพทย์หรือเปล่าไม่ได้จำเป็นแต่ว่าเขาจำเป็นจะต้องรู้สิ่งที่จะตามมานะครับหมายความว่าถ้าเขาไม่อยากจะไปหาหมอเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยในตัวเขามีโรคร้ายซ่อนอยู่นะครับแล้วไปเจอเอาตอนที่อาการแสดงแล้ว เขาก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีโอกาสที่มันไม่หายแล้วก็ต้องเสียชีวิตอย่างทรมานนะครับหรือถ้าเป็นโอกาสที่เขาอาจจะมีโรคเล็กๆน้อยๆอยู่ตอนนี้นะครับแล้วเราปล่อยไว้มันอาจจะกลายเป็นโรครุนแรงที่มันแก้ไขตอนนั้นลำบากแล้วก็แก้แล้วก็กลับมาไม่เหมือนเดิมได้อันนี้คือความเสี่ยงที่เขาจะต้องรับนะครับถ้าเขารับได้เช่นว่าเออไม่ไปตรวจแล้วต่อมาวันหนึ่งเกิดเป็นให้เขาจินตนาการในหัวก็ได้บอกว่า ไม่เป็นไรตอนนี้เราไม่รู้ว่าในร่างกายคุณมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะเอาสมมุติว่าถ้าดีที่สุดคือไม่เป็นอะไรเลยถ้าไม่เป็นอะไรเลยดีไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องตรวจก็ได้ถูกไหมแต่สมมุติแล้วกันเราสมมุติเล่นๆเนี่ยในร่างกายมีโรคหนึ่งซ่อนอยู่แล้วเราไม่ไปตรวจมันวันหนึ่งมันแสดงอาการทำให้เรามีอาการปวดทั่วร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับสุดท้ายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถสั่งอะไรได้อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปไม่ได้ จะอึจะฉี่ก็ทำได้ตรงเตียงแล้วก็หาคนมาเช็ดมาล้างให้เราไม่ได้นะครับลูกหลานก็ต้องเสียเงินมาเพื่อดูแลนะครับก็เป็นภาระลูกหลานถ้าลูกหลานหมดไม่อยากจะดูแลเขาก็ไม่มานะครับแล้ววันๆก็จะมองแต่เพดานข้างบนอย่างเดียวรอวันตายแมลงวันบินเข้าปากไปไข่อยู่ในปากมีหนอนงอกออกมานะครับแมลงวันบินเข้าตาเป็นไข่อยู่ที่ตานะครับแล้วมีแผลกดทับข้างหลังเป็นรูใหญ่ๆนะเดี๋ยวก็ติดเชื้อเดี๋ยวก็ปวดตรงนั้นปวดตรงนี้เคลื่อนไหวก็ไม่ได้ แล้วก็รออย่างเงี้ยจนกระทั่งสิ้นชีวิตไปหาหมอไหนหาก็ไม่หายทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าคุณรับสภาพแบบนั้นได้นะแปลว่าคุณรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้ารับได้โอเคคุณไม่ต้องมาหาหมอนะแล้วก็ไม่ต้องมาบอกนะว่าอุ๊ยถ้าอยู่สภาพนั้นฉันขอตายดีกว่ามันไม่ตายครับมันไม่ตายแล้วมันไม่มีหมอคนไหนเข้ามาทำให้คุณตายด้วยนะครับเราไม่มีกฎหมายการุญยฆาต แล้วก็ถ้าจะฆ่าตัวตายเองฉันจะฆ่าตัวตายตั้งแต่ก่อนจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับแต่คุณจะรู้ได้ไงว่าถึงตอนนั้นคุณจะฆ่าทันนะครับมันจะฆ่าไม่ทันสินะอยู่ๆเดินๆป๊อกไปเลยเป็น stroke นะครับเพราะว่าเป็นเบาหวานมานานไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมอันนั้นก็อันนั้นก็แล้วแต่นะถ้าสามารถยอมรับสิ่งพวกนี้ได้นะผมจะบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปหาหมอ ไม่มีปัญหาเลยนะคือผมเนี่ยสมัยก่อนจะเป็นคนที่พยายามทำให้คนไข้ดีขึ้นโดยทัศนคติของหมอหมายความว่าเฮ้ยต้องมาตรวจสิเป็นเบาหวานก็ต้องคุมสิทำไมไม่คุมล่ะนะต้องกินยาเราก็จะดุหน่อยแล้วต้องกินยาลุงถ้าไม่กินยาเนี่ยนะเดี๋ยวเราโดนตัดขานะตาเราบอดนะลุงอย่างงั้นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมก็จะเป็นแบบนั้นแต่โตขึ้นมาผมรู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยทุกคนมีโอกาสมีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองเราควรจะเลือกได้ แต่ก่อนที่เราจะเลือกเราต้องมั่นใจว่าเราเข้าใจชอยซ์ที่เราจะเลือกเสียก่อนถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยโอเคเราเลือกได้การเข้าใจเนี่ยเราต้องเข้าใจทั้งข้อดีและข้อเสียไม่ใช่ข้อดีอย่างเดียวและไม่ใช่เข้าใจเฉพาะแบบว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอกไม่ใช่เข้าใจแค่โอกาสที่มันจะดีต้องเข้าใจโอกาสที่มันจะไม่ดีด้วยนะครับดังนั้นตอนหลังเวลาผมแนะนำคนไข้ต่างๆพวกเนี้ยผมก็จะบอกว่าโอเคถ้าคุณไม่ทำแบบนี้มีโอกาสจะเป็นแบบนี้ได้นะแต่โอกาสมีมากมีน้อยเนี่ยผมตอบไม่ได้ คุณเพื่อไปคิดเอาเองแล้วกันว่าคุณจะไปหาหมอหรือคุณจะอยู่แบบนี้นะครับถ้าอยู่แบบนี้แล้วเกิดปัญหาขึ้นมาคุณเป็นคนในครอบครัวผมก็จะบอกว่าผมก็ดูแลคุณได้เท่าที่ผมอยากจะดูแลนะไม่ถือว่าผมอกตัญญูใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าผมกตัญญูแล้วกตัญญูเพียงพอที่บอกคุณตั้งแต่ตอนนี้ให้คุณไปจัดการนะครับแล้วตอนหลังถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาแล้วคุณเรียกร้องให้ลูกหลานมาดูทำไมลูกหลานถึงไม่มานะลูกหลานเนี่ยฉันอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะอ่า ส่งเสียมันมาเนี่ยไม่แก่แล้วไม่มาดูแลเลยเขาดูแลคุณตั้งแต่แรกแล้วที่เขาแนะนำให้คุณไปหาหมอเนาะแต่ตอนเนี้ยมันเป็นคุณเลือกชีวิตทางเดินของตัวเองดังนั้นเนี่ย
ถ้าถึงเวลาที่เขาไม่มาดูแลเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาผิดพลาดเขาอกตัญญูเขาอะไรนะมันเป็นที่คุณเองนี่แหละที่เลือกทางเดินนี้นะครับเป็นการกดดันให้ลูกให้หลานเขาต้องเสียเงินเสียเวลามาดูแลคุณโดยที่มันไม่จำเป็นเลยนะอันนี้คือเราถือว่าเราเลือกทางเดินของตัวเองแต่เป็นในสายที่คนอื่นเขาไม่อยากจะมาช่วยเราดังนั้นผมก็จะอธิบายคนไข้แบบนี้ถ้าสุดท้ายเขาจะเลือกแบบไหนเนี่ยเราก็ให้สิทธิ์เขาตามนั้นเท่านั้นเองนะง่ายๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมาคนแรกเลยนี่เราให้ลูกโป่งก่อนเลยนะครับไมเกรนทำ Endothine ได้ไหมครับน่าจะได้แต่ Endothine คืออะไรล่ะครับผมเนี่ยไม่รู้จักเรื่องของหัตถการทางพวกผิวหนังอะไรพวกนี้หรอกนะครับถ้าจะถามนะต้องไปถามหมอผิวหนังที่เขาทำเรื่องหน้านะครับอืมแต่ไมเกรนเนี่ยมันไม่มีข้อห้ามอะไรพวกแปลกๆพวกนั้นหรอกนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำงานยังไงนะควรถ่ายท้องทุกวันไม่จริงครับ หอบหืดพ่นยา2ครั้งยังไม่หอบฉีดยาได้หรือเปล่าฉีดก็ไม่หายหรอกครับนะฉีดยามันไม่ได้ทำให้คุณหายเร็วขึ้นอะไรหรอกนะครับโดยทั่วไปเราจะให้กินเข้าไปเสียมากกว่านะแต่ถ้าไม่หายก็ไปโรงพยาบาลจะดีที่สุดนะ Finasteride ทานจากยากดไวรัส LTD ไม่รู้จักยา LTD ครับแต่ Finasteride ไม่มีข้อห้ามมันจะกินกับอะไรก็ได้นะครับ หมอบางท่านบอกทาน Probiotics ป้องกัน HPV ได้หมอท่านนั้นก็น่าจะไม่น่ามีความรู้นะครับเพราะว่า Probiotic เป็นแบคทีเรียในกลุ่มพวกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นแบคทีเรียที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ HPV มันไม่สามารถฆ่า HPV ได้สารที่มันสร้างขึ้นมาก็ไม่สามารถทำลาย HPV ได้ดังนั้นถ้ามีหมอที่เป็นหมอจริงๆแล้วบอกว่ากิน Probiotic ป้องกัน HPV ได้นะอันนั้นน่ะเรียกว่าผิดจรรยาบรรณวิชาชีพแล้วนะครับคือไม่ทราบนะไม่ทราบไม่รู้แต่ยังไม่พยายามขวนขวายหาแล้วที่สำคัญคือต้องระวังด้วยว่าหมอเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ขาย Probiotic ให้เรากินหรือเปล่าพยายามจะโฆษณาอะไรที่มันเกินกว่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับซื้อแมกนีเซียมมากินตามที่แนะนำไว้ในคลิปก็กินตามนั้นแล้วกันแล้วลองวัดผลดูว่ามันเป็นแบบไหนถ้ากินแล้วมันไม่ดีหรือกินแล้วมีปัญหาเราก็หยุดหรือลดขนาดดูนะครับตามหลักคณิต5มากกว่า4 4มากกว่า3แล้วทำไม Creatinine เพิ่ม DHC แล้ว DHC เพิ่มโอกาสเป็น BPH แต่เราไม่สามารถสรุปได้คลีนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าปริมาณครับเพราะว่าปริมาณมันไม่มีการสรุปแบบตามเลขคณิตได้นะคือถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่ง Creatinine เพิ่ม DHT เพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มได้เท่าไรถ้าคุณอาร์มจะอยากรู้เนี่ยคุณอาร์มต้องไปดูว่า DHT ปริมาณเท่าไรที่ทำให้เซลล์ของต่อมลูกหมากมีการเพิ่มจำนวนนะครับต้องใช้ DHT ปริมาณเท่าไรแล้ว DHT ปริมาณเท่านั้นเนี่ยเป็น DHT ปริมาณที่เราสร้างขึ้นหรือเรากินแล้ว local DHT ที่ตรงต่อมลูกหมากเนี่ยจะต้องมีปริมาณเท่าไรนะครับ ถ้าเรารู้ปริมาณของ DHT ที่ทำให้ต่อมลูกหมากมันมีการเพิ่มจำนวนในบริเวณที่มีต่อมลูกหมากแล้วเนี่ยเราก็จดไว้หลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าครีเอทีนที่เรากินเข้าไปเนี่ยเรากินกี่กรัมนะครับกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม DHT ได้เท่าไรนะครับในร่างกายในร่างกายนี้หมายความว่าเพิ่มขึ้นในเลือดเท่าไรนะครับแล้วพอเพิ่มขึ้นในเลือดเท่าไรคุณก็ต้องไปดูว่าในเลือดเนี่ยจะไปที่ต่อมลูกหมากเท่าไรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรู้ว่าเท่าไรเสร็จปุ๊บเรากินเข้าไป5กรัม DHT ที่ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นขนาดนี้แล้วเรารู้ว่าโอ้อันเนี้ยมันสูงกว่าขนาดที่ปกติจะทำให้ต่อมลูกหมากมันโตได้ก็แปลว่าการกินครีเอทินสามารถทำให้ต่อมลูกหมากมันโตได้อันนี้อันที่1นะแต่ไม่จบแค่นั้นครับปริมาณ DHT ที่ต่อมลูกหมากที่แบบ local เนี่ยเท่านี้ใช้เวลานานเท่าไรต่อมลูกหมากถึงจะโตตรงนี้โคตรสำคัญเลยนะเพราะว่าหลายคนก็พลาดตรงนี้เหมือนกันDHT ประมาณสมมุติว่า100เข้าไปที่ต่อมลูกหมากมันจะทำให้ต่อมลูกหมากเราโตภายใน1ปีแล้วถ้าเกิดมัน DHT มันอยู่ที่80มันต้องใช้กี่ปีบางทีมันอาจจะไม่เป็น linear equation ก็ได้นะใช่ไหมมันอาจจะไม่เป็น linear equation ก็ได้มันอาจจะเป็น equation แบบอื่นก็ได้ดังนั้นตรงเนี้ยคุณต้องไปดูเลยนะว่าปริมาณเท่าไรใช้เวลานานแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดผมบอกว่ามันก็เพิ่ม DHT ที่ต่อมลูกหมากคุณจริงนั่นแหละแต่กว่ามันจะโตเนี่ยใช้เวลา50ปีคุณควรจะกังวลไหมไม่ควรเลยนะครับเออแล้วการที่ต่อมลูกหมากมันโตขึ้นตามอายุเนี่ยมันโตขึ้นขนาดเท่าไรต่อปีอันนี้ก็ต้องทราบด้วยนะเพราะไม่งั้นก็จะโทษแต่ DHT นะครับต้องเป็นการทราบด้วยนะว่าเราไปเปรียบเทียบกันดูซิว่าต่อมลูกหมากที่โตตามอายุกับต่อมลูกหมากที่โตด้วย DHT มากกว่าปกติมันต่างกันแค่ไหนดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้แต่สำหรับผมนะประมาณง่ายๆเลย
คือปริมาณที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันน้อยมากเสียจนไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าต้องการคิดเองนี่คือขั้นตอนการคิดที่จะสามารถหาคำตอบตรงนี้ได้นะครับอืม ขอบคุณคุณจุ๋มด้วยนะครับที่สนับสนุนมาแต่คุณจุ๋มนี่พอมันเป็นต่ำกว่า100 บาทเนี่ยมันจะต้องให้ผมเลื่อนมาเจอเองนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นนะกางร่มก็กันแดดได้ใส่เสื้อแขนยาวก็กันแดดได้ก็ดีนะครับยังไงก็ต้องใส่หน้ากากด้วยนะจะได้กันที่หน้าได้นะครับคุณอาฟี่มาทันคนแรกไหมนั่นน่ะสินะครับไม่รู้เหมือนกันคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดอยู่ผิดที่ทำอะไรก็ไร้ค่าก็ประมาณนั้นนะครับ มีอาการชาและมีโพแทสเซียมต่ำกินผลไม้จะช่วยได้หรือเปล่าโพแทสเซียมต่ำไม่ทำให้ชานะครับคุณต้องไปหาเหตุผลอื่นว่าทำไมคุณถึงชานะโพแทสเซียมต่ำกินผลไม้จะช่วยได้ไหมก็ต้องกินโพแทสเซียมผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงนะครับส่วนใหญ่ที่โพแทสเซียมสูงก็กล้วยอะครับเนี่ยโพแทสเซียมสูงนะครับมะเขือเทศอย่างเงี้ยมันฝรั่งอย่างเงี้ยโพแทสเซียมสูงนะครับก็กินพวกนั้นแล้วกัน แต่ต้องไปหาเหตุผลนะว่าทำไมโพแทสเซียมถึงต่ำแล้วว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่ควรจะโพแทสเซียมต่ำยกเว้นว่าคุณไปวิ่งมาราธอนนะแล้วไม่ได้กินโพแทสเซียมอะไรเสริมเข้าไปเลยอันเนี้ยอาจจะต่ำได้อาจจะเฉยๆนะถ้าแช่อยู่ในซาวนาอย่างเดียวเนี่ยโพแทสเซียมไม่ควรต่ำนะครับถ้ามันต่ำแปลว่าคุณต้องมีโรคอะไรสักอย่างอยู่ในร่างกายที่ต้องไปหาดูนะครับยาตัวเดียวการผลิตจากไทยอีกตัวหนึ่งผลิตจากนอกมีผลต่อการรักษาไหมมีครับยาผลิตจากนอกเนี่ยน่าจะมีผลที่แบบชัดเจนแน่นอนมากกว่ายาของไทยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้แปลว่าผมจะต้องให้คุณใช้เงินซื้อยาแพงๆเสมอไปคุณก็ซื้อยาตัวถูกก็ได้เพราะว่าเรายอมเสียว่าเสียอะไร2ขั้นตอนขั้นแรกก็คือยาไทยอาจจะมีโอกาสดีเท่ายานอกได้แต่เราเล่นกับโอกาสอีกแล้วเราเล่นกับโอกาสนะถ้าเราเล่นกับโอกาสแปลว่าเราต้องยอมรับในผลเสียของมันได้อันนี้อันที่1นะอันที่2ถ้าสมมติทำออกมาแล้วมันไม่ดีเท่ากับยานอกอะ แปลว่าคุณอาจจะต้องใช้ยาไทยแต่ก็ต้องดูผลไประยะหนึ่งแล้วอาจจะต้องปรับขนาดยาอาจจะกินยาไม่เท่ากับขนาดของยาเมืองนอกได้ในทางการแพทย์ที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือเรื่องของยากันชักสมัยที่ผมเรียนที่ประเทศไทย20กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยยากันชักเนี่ยมันมีแบบของที่ผลิตในประเทศไทยกับของที่ผลิตมาจากต่างประเทศเราจะรู้เลยว่าถ้าคนไหนที่กินยาของต่างประเทศมาสักระยะหนึ่งแล้วสลับมาเป็นยาไทยอะต้องระวังดีๆเพราะว่ามันจะชักได้ เนื่องจากระดับยามันเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะเป็นยาตัวเดียวกันขนาดเท่ากันก็ตามอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรารู้นะแล้วก็เจอมาในชีวิตจริงแล้วก็อาจารย์ก็สอนไว้เพราะอาจารย์เนี่ยแกเป็นคนที่ดูโรคลมชักเป็นหลักนะครับดังนั้นเรื่องนี้ผมก็แนะนำคุณไปแล้วนะลองไปคิดดูเองว่าเราจะทำแบบไหนแล้วกันนะครับกรดไหลย้อนในทางแพทย์แผนไทยให้ยาสาหร่ายเกลทองอันนี้ไม่หายนะครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอันนี้ไม่เห็นด้วยเลยนะครับสาหร่ายเกลทองไม่ทำให้กรดไหลย้อนหายนะ ไม่ได้ใช้ยูทูบ Premium เพราะบางโฆษณามันก็น่าดูก็นั่นสิครับเวลาที่ผมจะดูคลิปในยูทูบบางอย่างที่ยาวๆนะแล้วผมไม่อยากดูไม่อยากจะดูไอ้ตัวพวกอย่างอื่นอะพวกโฆษณาอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีวิธีของผมนะที่สามารถดูทั้งอันโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยไม่ใช้ยูทูบ Premium ด้วยนะครับแต่ให้คุณไปหาเอาเองว่าทำยังไงนะเพราะว่าอันนี้มันบอกไม่ได้เดี๋ยวเกิดบอกแล้วทำกันเรื่อยๆแล้วยูทูบมันเลิกทำอ้าวผมก็อดเลยสิครับใช่ไหม สวัสดีคุณดวงชิโน่ด้วยนะครับช่องแบร์ไต่รีวิวเอ่อบีลนบีลันริงแหวนสลิปเทสแกการแพทย์ที่เคลมว่าจะช่วยคุณภาพการนอนหลับและตรวจหาภาวะหยุดหายใจในขณะหลับอืมต้องดูก่อนว่ามันทำงานยังไงนะคือในทางการแพทย์เนี่ยเราจะมีอันหนึ่งเรียกว่า Watch Patch Device นะครับคือเป็นที่เอามาติดเฉพาะตรงมือแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงของ
โทนของเส้นเลือดนะฮะเพื่อจะวินิจฉัยว่ามีการหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าแต่เราไม่ค่อยใช้กันเหตุผลก็คือว่าคนไหนก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็จะไม่สามารถวัดค่าพวกนี้ได้นะครับก็จะทำให้ค่ามันผิดเพี้ยนไปเลยบางทีก็เยอะบางทีก็น้อยไปเลยนะครับงั้นปกติเนี่ยสำหรับผมก็ไม่เคยใช้ watch patch device นะคือรู้ว่ามันคืออะไรแต่ไม่เคยสั่งให้คนไข้เลยเพราะว่าเราอยากจะได้ค่าที่มัน100%แน่นอนที่สุดก่อนนะครับ แล้วต่อให้มันผลเป็นบวกมันก็ต้องไปทดสอบแบบปกติอยู่ดีนั่นแหละนะครับแต่ถ้าอยากจะเอามาเล่นก็ได้นะน่าสนุกดีเอ็กซเรย์อย่างเดียวหมอสามารถบอกได้เลยว่าเป็นโรคนี้หรือเป็นโรคอื่นที่ไม่ใช่วัณโรคได้เลยเหมือนกันหรือเปล่าประเทศไทยเนี่ยหมอแทบจะบอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่เห็นน่ะเป็นวัณโรครู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะว่ารอยโรคในปอดเนี่ยต่อให้มันเป็นได้หลายโรคนะแต่เมืองไทยเนี่ยวัณโรคสัก90%นต์น่ะจะเป็นนะครับมีน้อยกว่า90%ที่จะเป็นอย่างอื่นเช่นมะเร็งเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะแน่นอนเช่นคุณมาอยู่ที่อเมริกาแล้วเราเจอรอยโรคในปอดหน้าตาเหมือนวัณโรคเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเก็บเสมหะ3วันก่อนนะครับถ้าเจอวัณโรคจบถ้าไม่เจอวัณโรคต้องทำอย่างอื่นต่อนะครับอย่างอื่นที่ว่าก็คือส่องกล้องเข้าไปในปอดเลยนะครับอันเนี้ยเสียตังค์เยอะแล้วล่ะนะครับคือผมก็ส่องกล้องเข้าไปในปอดแล้วก็ไปเก็บน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยเอามาตรวจเชื้อวัณโรคถ้าตรวจแล้วไม่เจอวัณโรคอันนั้นคือชัวร์100%ว่าไม่ใช่วัณโรคแน่นอนแต่เป็นอะไรบอกไม่ได้ ก็ต้องไปหาเหตุผลกันอีกทีหนึ่งอาจจะต้องทำ CT scan อาจจะต้องไปตัดชิ้นเนื้อปอดออกมาดูนะครับแล้วก็ดูอาการแวดล้อมอย่างอื่นประกอบว่ามันเข้าได้กับโรคอะไรนะครับรับมือยังไงกับอาจารย์ที่ดุมาเราดุกลับครับแค่นั้นเลยผมก็เป็นอย่างงี้แหละเวลาที่อาจารย์ดุมาเนี่ยผมจะถามเหตุผลอาจารย์เสมอเลยว่าอาจารย์ครับสิ่งที่อาจารย์ดุมาเนี่ยอาจารย์มุ่งหวังอะไรถ้าอาจารย์มุ่งหวังจะให้พวกผมตั้งใจฟังแล้วก็ดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์กำลังทำกำลังดุอยู่เนี่ยมันไม่ได้ผลครับ คนเดี๋ยวเนี้ยเวลาที่เขาจะพูดกันด้วยเหตุผลนะครับคนจะฟังมากกว่าแล้วก็เด็กจะเก่งขึ้นกว่าผมกล้าพูดกับอาจารย์แบบนี้ด้วยภาษาแบบนี้เลยนะครับแต่ผมจะไม่พูดกลางวงแบบโอ้คนไข้เยอะๆหรือว่าอะไรเยอะๆนะเพราะทุกคนก็ต้องมีความอายถูกไหมแล้วพูดไปอย่างนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาคุณก็เป็นการต่อสู้แบบเถียงกับอาจารย์ธรรมดาดังนั้นการจะพูดให้มันดีที่สุดก็คือคุณต้องขอเวลานอกอาจารย์แล้วไปหาอาจารย์เป็นการส่วนตัวเดินเข้าไปในห้องเลยแล้วก็อาจารย์ครับผมขอพูดด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ ผมมีเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะทราบเรื่องนี้หรือเปล่านะครับก็คือเมื่อตะกี้เนี่ยอาจารย์ค่อนข้างดุพวกผมก็เข้าใจแหละว่าอาจารย์เนี่ยหวังดีจะทำให้พวกผมเนี่ยเป็นหมอที่ดีเก่งนะครับแล้วก็ชี้จุดที่พวกเรายังบกพร่องอยู่แต่ผมก็ยังคงมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเป็นสิ่งที่พวกเรายอมรับเท่าไรเพราะว่าการดุการด่าการว่าแบบนี้เนี่ย มันนอกเหนือจากทำให้จิตใจของเราไม่ไม่ดีแล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบวิธีในการสอนของอาจารย์ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าอาจารย์เป็นคนที่หวังดีมากๆเนี่ยนะครับอาจารย์พอจะเปลี่ยนวิธีการสอนเป็นแบบอื่นได้ไหมนะครับเป็นแบบอื่นที่ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนไข้อย่างแท้จริงก็คือสอนพวกผมนะครับให้สอนด้วยแบบการไม่ดุไม่ด่าสอนด้วยเหตุผลผมก็ฟังเหตุผลอยู่แล้วถ้าผมผิดผมก็จะยอมรับผิดนะครับอืมแต่ที่ผมมาทำแล้วผมไม่รู้ต่างๆเช่นอาจารย์ถามผมอย่างเช่นถามว่าเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่ายาที่คนไข้เขาใช้อยู่เนี่ยมันมีผลข้างเคียงยังไงบ้างต่อไปคุณจะเอาความรู้ที่ไหนไปรักษาคนไข้ประโยคนี้อาจารย์เปลี่ยนใหม่ได้ไหมครับว่าผมคิดว่าคุณควรจะไปอ่านเรื่องผลข้างเคียงของยาตัวนี้เพิ่มนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคนไข้คุณก็จะได้ดูแลเขาได้อย่างถูกต้องถ้าอาจารย์พูดแบบนี้เนี่ย พวกผมก็จะรู้สึกว่ามันก็จริงของอาจารย์ผมก็จะเข้าใจแล้วไปอ่านแต่ถ้าเกิดอาจารย์ด่าพวกเรามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าอาจารย์ไม่หยุดต่อไปคุณอาจจะเอาเรื่องขึ้นไปจนถึงคณบดีข้างบนก็ได้นะรวมตัวกันเขียนไปก็ได้นะแค่นั้นเองนะนักท่องเที่ยวมากินชาตามมือที่อเมริกาก็มีนะครับคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากทำอะไรไม่เป็นอยู่ที่ไหนก็คนทำอะไรไม่เป็นอยู่ที่ไหนก็สบาย อืมมันก็ถูกแล้วมันก็ไม่ถูกในเวลาเดียวกันเนาะถ้าอยู่ที่ไหนก็ลำบากก็แปลว่ามันมีเรื่องให้ทำอยู่เรื่อยๆเขาก็พยายามจะหาทางพัฒนาตัวเองมันก็เลยลำบากอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนคนที่สบายก็ช่างมันก็ได้ชีวิตนี้ฉันปล่อยจอยไปเรื่อยๆก็
ก็แบบนั้นก็ได้นะครับแต่ในอีกทางหนึ่งก็คือไอ้คนขยันที่บอกว่าลำบากในขั้นตอนการทำน่ะมันก็เป็นไปเพื่อการพัฒนาชีวิตตัวเองให้มันดูสบายมากขึ้นจากแต่ก่อนต้องเดินไปทำงานตอนนี้ก็มีรถไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแต่ก่อนแบบไม่มีที่อยู่ก็ห่วยแตกนะครับดูอันตรายดูไม่ค่อยน่าโสภาอาศัยเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นแบบคอนโดแบบดีๆหรูหรานะครับส่วนคนที่ทำอะไรไม่เป็นแล้วมันไม่คิดจะขวนขวายอะไรเลยมันก็สบายงานก็สบายนะแต่ว่าที่อยู่ก็ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือหรือเช่าเขาอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์เช่าแล้วโดนไล่ออกนะครับก็อาจจะไม่สบายทีหลังก็ได้นะวัคซีนงูสวัสด์จะทำให้ค่าตับค่าไตสูงขึ้นไหมไม่ครับตรวจ Tuberculin Test วงเกิน10มิลกินยา Latent TB ครบคอร์สแล้วหลังจากนี้จะสามารถตรวจ Tuberculin Test คัดกรองได้อีกไม่ได้แล้วครับเราจะไม่ตรวจซ้ำเพราะตรวจซ้ำมันก็เป็นแบบเดิมนะครับดังนั้นพวกนี้ไม่ต้องตรวจซ้ำไม่ต้องตรวจซ้ำไม่ต้องสนใจมันแล้วนะครับคือโดยทั่วไปหลังจากเราตรวจแล้วเรารักษาแล้วเนี่ยเราจะมีประวัติการรักษาเก็บมันไว้ให้ดีๆเพราะว่าต่อไปเนี่ยไปที่ไหนก็ต้องเอาตรงนี้ไปแสดงเขานะครับต้องเอาไปแสดงเขาเพราะไม่ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตรวจอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเป็นโพซิทิฟเหมือนเดิม ตัวเดียวที่อาจจะตรวจแล้วมันไม่ positive ก็คือการตรวจเลือดนะตรวจ interferon gamma releasing test นะครับหรือ IGRAS แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตรวจTB spot test หรือ ELISpot นะสองตัวนี้เท่านั้นแหละที่มันจะพอตรวจได้แต่ก็ไม่ใช่ตรวจได้ทันทีต้องรอไปโน่นให้ปลอดภัยจริงๆก็ปีหนึ่งหลังจากรักษาเสร็จนะฮะมันอาจจะเป็นปกติได้นะครับแต่ก็อาจจะผิดปกติได้เหมือนกันนะครับหูอื้อจากน้ำเข้าหูเป็นมา2-3วันไม่หายดีทำอย่างไรที่บ้านได้เพราะว่าไม่สะดวกไปหาหมอ ทำยังไงที่บ้านได้ก็ถ้ามันไม่ปวดก็เอาน้ำกรอกหูข้างนั้นเข้าไปให้เต็มหูเลยนะครับแล้วเอียงหูข้างนั้นลงมาน้ำมันก็จะออกมาจากหูเองนั่นแหละแต่ถ้ามันเป็นจากอย่างอื่นเช่นมันมีขี้หูอยู่ในนั้นแล้วมันบานอยู่ในนั้นหรือว่าคุณมีพวกอะไรที่คุณแคะหูเข้าไปแล้วอยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้เอาออกเองไม่ได้แล้วล่ะต้องไปให้หมอเขาเอาออกนะครับหรืออย่างดีคุณก็จะมันจะมียาหยอดหูที่สามารถทำให้พวกขี้หูต่างๆมันละลายแล้วมันออกมาเองได้ ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยมันยี่ห้ออะไรนะแต่อเมริกามันยี่ห้อ D-Brox นะครับมันจะเป็นพวกโซเดียมอะไรสักอย่างเปอร์ออกไซด์สักอย่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับโซเดียมไบคาร์บอเนตอะไรเนี่ยจำไม่ได้แต่มันยี่ห้อ D-Brox เมืองไทยก็ต้องไปดูว่ามันคืออะไรมันจะเป็นตัวหยอดหูที่มาหามาเองแต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยคุณก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะมันไม่มีอะไรในบ้านที่สามารถเอามาเปลี่ยนแปลงไปเป็นในตัวนี้แล้วหยอดหูโดยปลอดภัยได้นะเพราะหยอดไปมันอาจจะหูเสียก็ได้นะ ถ้าออกจากบ้านได้ไปร้านเภสัชถามเภสัชเขาเลยว่ามียาอะไรที่มันสามารถหยอดหูแล้วทำให้ขี้หูมันละลายออกมาได้ไหมนะถ้าได้มาปุ๊บเนี่ยหยอดสมมุติข้างซ้ายหยอดเสร็จปุ๊บแล้วนอนตะแคงเอาซ้ายขึ้นเนี่ยค้างไว้อย่างนั้นสัก10 นาทีแล้วก็ปล่อยให้มันไหลออกนะทำอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะออกหมดนะครับทำไปเรื่อยๆคนไหนที่มีเยอะก็อาจจะต้องทำนานหน่อยคนไหนที่มีน้อยก็อาจจะครั้งเดียวเรียบร้อยนะครับ น้ำตาลต่ำ75มีการแก้ไขยังไงก็กินเข้าไปสิครับนะ75นี่ไม่ถือว่าต่ำนะต้องต่ำกว่า70ถึงจะมีปัญหานะครับขอบคุณคุณ Bangkok Frame นะครับนี่เราให้ลูกโป่งเอาเอานี่ไปด้วยดีกว่าเอาพลุไปด้วยผ่านมาขนาดนี้ถึงพัฒนาแนวคิดแบบนี้ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ผ่านมาจนถึงอายุ42นี่แหละครับนะอย่างไรก็ตามบางคนพัฒนาเร็วบางคนพัฒนาช้ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นหรือเปล่าหรือบางทีเราตั้งใจจะพิจารณาอะไรจริงๆไหมสำหรับผมเนี่ยผมจะไม่ปล่อยอะไรที่ผ่านไปเฉยๆโดยที่ผมยังไม่พิจารณามันนะว่าผมจะมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นไหมถ้าไม่งั้นมันก็ไม่ค่อยมีโอกาสจะพัฒนาถูกเปล่าเราก็ต้องจัดการมันให้หมดเท่าที่เราทำได้นะครับ อายุ60ปีค่ากรองไต75ควรหาหมอไหมอันเนี้ยควรจะตรวจร่างกายประจำปีนะครับแต่ไม่ได้มีอะไรที่จำเป็นจะต้องหานะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเรามีเหตุผลที่ค่ากรองไตมันเหลือ75เนี่ยอันเนี้ยต้องไปรักษาเช่นมีความดันโลหิตสูงอยู่หรือเปล่าถ้ามีก็ต้องรักษาเป็นเบาหวานไหมนะครับโรคอ้วนมีหรือเปล่านะครับหรือไปกินยาแก้ปวดอะไรอยู่หรือเปล่าก็ต้องเลิกกินสมุนไพรตัวไหนที่เราใช้อยู่เนี่ยก็ต้องเลิกใช้นะครับอันนี้เป็นวิธีในการแก้ไข ส่วนทำยังไงให้ค่าไตพวกนี้ดีขึ้นผมเคยทำคลิปไปแล้วต้องลองไปดูคลิปพวกนั้นนะครับมึนหัวมีเสียงวีดในหูแล้วหลังจากนั้นหูอื้อข้างหนึ่งไม่ได้ยินควรไปหาหมอเฉพาะทาง
ใช่อันนี้ควรจะไปหาหมอเฉพาะทางด้านหูโดยเฉพาะเลยแล้วก็ถามเขาเลยว่าเป็นอะไรนะครับอาหารเสริมที่โฆษณาอยู่แต่ไม่มีอยตรวจสอบได้อย่างไรถ้าไม่มีอยเนี่ยไม่ต้องไปกินครับมันแปลว่าไม่ดีเลยไม่ว่าเขาจะทำยังไงมาไม่มีอยก็ไม่ดีไม่ต้องกินคือโยนทิ้งตั้งแต่แรกเลยถ้าเป็นผมก็จะไม่กินนะครับเป็นโรคเท้าแสนปมตอนนี้ตุ่มเริ่มเต็มตัวเคยผ่าตัดเอาตุ่มออกแต่ตรงผ่าเริ่มโตอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบนั้นแหละคือเท้าแสนปมเนี่ยมันมันเป็นโรคที่ไม่หายนะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นแล้วมันจะมากับโรคเนื้องอกบางอย่างที่เราต้องตรวจติดตามกับหมอเขาด้วยนะครับเอออันนี้ติดตามกับหมอทางด้านพันธุศาสตร์เลยนะเขาจะช่วยเราได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับโรคนี้มันลำบากจริงๆนะคุณแอมฟี่อยากได้แสงเลเซอร์อามีนี่เอาแสงตรงนี้ไปนะเอาอะไรเอาพลุเอานี่ไปด้วยนะนี่มีแต่ของเล่น ท้องอืดไฟเบอร์กินติดต่อกันหลายวันหยุดจะมีผลต่อระบบขับถ่ายไหมบางคนก็มีครับถ้าเกิดว่ากินไฟเบอร์ไม่พอหมอแท้ต้องมี Stethoscope ผมนี่มีแต่ไม่เคยใช้มานานแล้วนะครับ Skincare Retinol อะไรแบบนี้อยากได้ความรู้ที่ถูกต้องไปดูช่องหมอแตงโมครับดรแตงโม Skin นะครับแกเป็นหมอผิวหนังที่พูดเรื่อง Retinol ได้ถูกต้องเลยก็ไปดูในคลิปนั้นนะครับคือผมเนี่ยไม่ใช่หมอผิวหนังนะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลผิวหน้าด้วยวิธีต่างๆการผ่าตัดการฉีดโน่นอะไร Biostimulator หรืออะไรพวกเนี้ยผมจะไม่รู้นะหรือให้ความรู้ได้ก็อาจจะไม่เต็มที่แล้วก็ไม่ค่อยถูกด้วยนะครับถามคนที่เขารู้ดีกว่านะครับ คือ Retinol เนี่ยมันเป็นอนุพันธ์ของวิตามินเอตัวหนึ่งแล้วก็มันจะทำให้เรามีการผลัดเซลล์ผิวได้มากขึ้นดังนั้นในคนที่ใช้ในตอนแรกเนี่ยอาจจะทำให้สิวที่มันอยู่ข้างล่างมันเห่อะออกมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ใช้กันนะครับแต่ว่าใช้แล้วนะห้ามไปโดนแดดไม่งั้นหน้ามันจะเกิดอาการอักเสบได้จากตัววิตามินเอ Retinol ที่เราใช้ถ้าเราใช้อยู่ก็ห้ามมีลูกเลยเพราะว่ามันอาจจะทำให้ลูกมีความผิดปกติทางระบบประสาทได้นะครับห้ามมีลูกเลยนะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงใช้ก็ตามนะครับสูตรเดิมฝุ่นย้ายแก้วของแผ่นกันความร้อนนี่แสบคอไอมากเลยอย่าไปดมอีกนะครับพวกนี้ถ้าอาการมันเยอะนี่ไปโรงพยาบาลดีกว่าให้เขาใช้ยาเอาดีกว่านะครับยาขยายหลอดลมพวกนี้นะครับจะช่วยได้อายุ30ควรเรียนพยาบาลหรือเปล่าถ้าอยากเรียนเรียนได้ครับแต่ถ้าไม่อยากเรียนอย่าไปเรียนนะครับมันจะเหนื่อยนะครับ นอนมีอาการแขนขากระตุกจนสะดุ้งตื่นอันตรายหรือเปล่า มันไม่ได้อันตรายหรอกครับแต่มันรำคาญนะมีวิธีแก้ด้วยแล้วก็มีโรคบางโรคที่ทำให้เป็นเช่นนั้นนะครับลองไปฟังคลิปดูผมเคยทำคลิปไปแล้วนอนแล้วมีขากระตุกเวลากลางคืนเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับมันจะมีโรคหนึ่งชื่อว่า restless leg syndrome กับอีกโรคหนึ่งชื่อว่า periodic limb movement syndrome นะครับก็ต้องไปดูนั้นมันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดเช่นคุณเป็นโรคโลหิตจางขาดธาตุเหล็กก็เป็นได้ กินยาบางตัวอยู่ก็เป็นได้โดยเฉพาะยาต้านโรคซึมเศร้ามีโรคระบบประสาทก็เป็นได้นะโรคไตเรื้อรังก็เป็นได้นะครับถ้าหาทุกโรคแล้วไม่เจออะไรก็มียาเหมือนกันแต่ว่าต้องไปพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเป็นโรคนี้นะครับฟันคุดจำเป็นต้องถอนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันมีอาการไปเบียดบังฟันข้างๆทำให้ฟันเกฟันผุนะครับก็ควรต้องถอนฟันที่ฝังอยู่ข้างล่างเราเอกซเรย์ดูว่ามันเป็น Cyst อะไรหรือมันใกล้จะเป็นแล้วก็ต้องไปถอนมันออกนะครับถ้ามันงอกออกมาคนไข้ดูแลช่องปากดีไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันได้นะ แต่ให้หมอฟันเขาเป็นคนประเมินดีกว่าว่าของคุณสมควรจะต้องถอนหรือเปล่านะครับผมไลฟ์ TikTok ทุกวันหรือเปล่าเปล่านะครับอืม Ozempic คืออะไร Ozempic คือ Semaglutide นะครับเป็นยาตัวหนึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องปากกาลดความอ้วนนะครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับจริงๆมันก็คือยาเบาหวานตัวหนึ่งนี่แหละนะครับตัว Semaglutide เนี่ยมันจะออกฤทธิ์เป็นอ่าออกฤทธิ์เป็น GLP-1 agonist นะครับก็ลองไปดูคลิปพวกนั้นดูนะ คนไข้สโตรกติดเตียงที่เป็นผักแล้วเขาเกิดน้ำตาไหลเป็นทางคล้ายร้องไห้เป็นปฏิกิริยาโดยตรงปราศจากการรับรู้ได้หรือไม่ได้ครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกำลังเศร้าเลยนะบางทีมันแค่แสบตาน้ำตาก็ไหลได้แล้วครับนะคนที่เคยฉีดวัคซีนวัณโรคเมื่อนานมาแล้วจะสามารถกันวัณโรคได้หรือเปล่าไม่ได้ครับวัณโรคที่ปกติเราฉีดกันตอนนั้นเนี่ยมันเอาไว้กันวัณโรครุนแรงในเด็กเท่านั้นเองนะคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เรามีลูกนะครับ
แล้วเราอยู่ในดงของวัณโรคเช่นประเทศไทยเป็นต้นเขาจะกังวลว่าเด็กเนี่ยจะกลายไปเป็นวัณโรคเยื่อหุ้มสมองซึ่งมันมีอัตราการตายสูงแล้วก็ต่อให้รอดมาก็จะไม่ปกติดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการพัฒนาวัคซีนตัวนี้ขึ้นมานะครับเหตุผลที่เด็กเนี่ยเป็นวัณโรคเยื่อหุ้มสมองได้ง่ายเพราะว่าภูมิต้านทานของเด็กมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นพวกนี้ก็จะอันตรายแต่ถ้าเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นยกเว้นคุณเป็นเอดส์อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับหรือคุณมีการใช้ยากดภูมิต้านทานหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะเป็นได้แต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยไม่เป็นดังนั้นเนี่ยคุณฉีดตัวนี้เข้าไปนะครับไม่ได้ป้องกันการเป็นวัณโรคคุณนะคุณก็จะเป็นวัณโรคนั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ได้รุนแรงไม่ได้เป็นขึ้นสมองแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบทั่วปอดเหมือนกลุ่มอาการหนึ่งที่เราเรียกว่า Miliary TB นะพวกนี้มันเป็นเล็กๆๆทั้งปอดเลยนะซึ่งถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะ โรคกระดูกเสื่อมในผู้สูงวัยสามารถรักษาหายหรือทำให้ดีขึ้นได้หรือเปล่าหายขาดได้แค่เปลี่ยนข้อครับถ้ามันเป็นที่ข้อสะโพกข้อเข่าเนี่ยเปลี่ยนข้อหายขาดเลยกระดูกสันหลังเนี่ยไม่หายขาดนะครับอาจจะผ่าตัดดามมันไว้ก็ได้นะครับอืมแต่ดีขึ้นได้หรือเปล่าได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปเรื่องกระดูกเสื่อมพวกนั้นดูนะครับ PCOS น้ำหนักลดยากมากใช่อันนี้ไม่แปลกใจเลยที่มันจะลดยากมากนะครับ หมอให้ Metformin มากิน2 เดือนน้ำหนักลงดีมากก็ดีเลยครับคุณ Fiore บอกว่าลูกชายหมอบอกว่าเป็น PNH ค่าเปอร์เซ็นต์โคลนin neutrophil 0.16และ monocyte 0.41ลูกแข็งแรงเรียกกรานได้ปกติเกล็ดเลือดเพิ่มจาก16,000เป็น140,000ภายในปีครึ่งสอบถามลูกเรียนรอดอได้หรือเปล่าเรียนได้ครับอันนี้ถือว่าปกติแล้วนะ PNH เนี่ยมันเป็นโรค paroxysmal nocturnal hemoglobinuria คือพวกเนี้ยมันจะมีเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะครับทำให้ตอนเช้าเนี่ยมันก็ฉี่ออกมาแล้วก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าในบางคนจะมีผลข้างเคียงก็คือทำให้ไขกระดูกมันฝ่อไปนะครับจะเรียกว่าเป็น aplastic anemia ที่มี PNH โคลนพวกนี้ต้องรักษาจำเพาะนะคือ PNH เนี่ยมันจะมีความผิดปกติของยีนตัวหนึ่งชื่อ PIK-A ยีนแล้วมันจะทำให้บนผิวเซลล์เนี่ยมันขาดโปรตีน2ตัวหลักๆนะครับพวกเราจะเรียกว่าเป็น anchoring protein นะครับมีอันนึงเรียกว่า CD55 นะครับหรือ cluster of differentiation 55มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ DAF decay accelerating factor อีกตัวหนึ่งคือ CD59อีกชื่อหนึ่งก็คือ MERL นะครับ MERL membrane inhibitor of reactive lysis 2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้ระบบ complement ของร่างกายซึ่งเป็นระบบภูมิคุ้มกันอันหนึ่งเนี่ยมันมาเกาะกับผิวเซลล์แล้วก็ทำลายเซลล์ทิ้งนะฮะถ้าเราขาดโปรตีน2ตัวตีนี้ปุ๊บเนี่ยร่างกายเรามีการอักเสบนิดเดียวเนี่ยหรือมี complement ทำงานเพิ่มขึ้นเนี่ยไอเซลล์ของเรามันจะแตกทันทีไอเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะเป็นแบบนั้นนะดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ของเราก็คือถ้าเราเป็น PNH จริงๆเนี่ยนะครับมันมียาเหมือนกันซึ่งยาจะต้องฉีดตลอดชีวิตแล้วมันแพงมากมากๆเลยเข็มหนึ่งเป็นแสนนะชื่อEculizumab นะยาตัวนี้จะไปยับยั้ง complement ตัวที่5 complement มันมีหลายตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัวนะแล้ว complement ตัวที่5เนี่ยมันจะไปเจาะรูที่ผิวเซลล์ของเรามันจะเป็นตัวแรกที่วิ่งเข้าไปเจาะเลยเจาะเสร็จปุ๊บไอ้ตัวอื่นมันจะตามมา6 7 8 9เลยมันเจาะให้มันเป็นรูๆๆๆอย่างเงี้ยพอเป็นรูๆปุ๊บของในเซลล์ก็รั่วเซลล์ก็แตกตายนะครับ เราก็ต้องไปหยุดยั้งไอ้ complement 5ตัวนี้เพื่อให้มันไม่เป็นคนที่เป็น PNH เป็น PNH เนี่ยกลางคืนเขาคิดว่าปกติเราจะมีปัญหาด้านคาร์บอนไดออกไซด์สูงขึ้นนิดหนึ่งพอสูงขึ้นนิดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เลือดเป็นกรดเลือดเป็นกรดปุ๊บก็จะไปกระตุ้น complement ให้ทำงานได้มากขึ้นก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกมากขึ้นตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็จะปัสสาวะออกมามีเลือดปนอย่างเงี้ยนะสีมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นคือกลไกการทำงานของ PNH นะฮะอ่าทีนี้ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการเจ็บป่วย เช่นไม่สบาย เป็นไข้หวัด นอนไม่พออะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะกระตุ้นให้เกิดการเม็ดเลือดแดงแตกขึ้นมาได้ ดังนั้นการเรียนรอดอเนี่ยสามารถเรียนได้หรือเปล่า ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยก็สามารถเรียนได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าต้องแน่ใจว่าถ้าเฮ้ยเข้าไปแล้วปัสสาวะแบบดำเข้มอะไรอย่างงี้ต้องบอกเขาว่ายกเลิกแล้วนะครับอืมตรงนี้ต้องยกเลิกการเรียนนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเรียนไม่ได้นะเรียนได้ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายได้แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้มีโอกาสโชคดีได้ฉีด
ได้ฉีดยาที่ว่า Eculizumab ไปก็ก่อนจะฉีดนะต้องไปได้วัคซีนป้องกันเชื้อโรคบางเชื้อโรคนะครับเช่นเชื้อโรคปอดอักเสบ Streptococcus pneumoniae นี่ต้องฉีดแน่นอนHaemophilus influenzae ต้องฉีดนะครับแล้วก็ไข้สมองเสพการหลังแอ่นนะครับ Neisseria meningitis 3โรคเนี่ยต้องฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยก่อนคุณจะฉีดตัวยาตัว Eculizumab เข้าไปเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะติดไอ้โรค3โรคนั้นได้ง่ายกว่าคนปกติแล้วก็ป่วยหนักนะครับวิธีสังเกตอาการคนไข้เบื้องต้นว่า CO2 ในเลือดสูงมากเพราะว่าเจาะเลือดมาสูงเกือบ100จะใช้การฝึกการหายใจแบบไม่ใช้เครื่องเวลากลางวันได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เลยนะครับมันจะไม่มีวิธีการสังเกตอะไรหรอกครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะมันเจ้าตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไปนะครับเราต้องตรวจถึงจากเลือดถึงจะรู้นะครับแล้วก็ฝึกการหายใจเองเนี่ย ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไรเพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยเขาก็หายใจของเขานั่นแหละไม่ค่อยน่ากลัวแต่ไอ้คนส่วนใหญ่อะคือกลางคืนเพราะร่างกายมันหลับมันไม่ค่อยหายใจอยู่แล้วด้วยค่าCO2 เนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นถ้าเราไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจในขณะหลับเนี่ยนะคนพวกเนี้ยก็จะสูง80เรื่อยๆเนี่ย80ตลอดเวลาแล้วช่วงไหนมันแย่หน่อยมันก็กลายเป็น100แล้วก็น็อกเข้าโรงบาลเลยนะครับงั้นถ้าถามผมวิธีการรักษาคนพวกนี้ให้ได้ก็ดีๆก็คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตอนนอน นะครับถ้าอยากจะให้เขาอายุยืนยาวและอยู่กับเรานานๆนะต้องทำนะครับเพราะถ้าคุณไม่ทำแล้วก็ไม่ใช่แค่คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันจะสูงมันจะเกิดปัญหาผลแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมาเต็มไปหมดเลยเช่นติดเชื้อง่ายความดันในปอดสูงนะครับเหนื่อยง่ายกว่าปกติความจำก็จะเสียไปนะครับเนี่ยจะมาเป็นชุดเลยนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้รักษาด้วยตัวเองนะเพราะว่าการแพทย์แผนปัจจุบันมันทำได้แล้วแก้ไขได้นะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ทำอะไรไม่ได้นะ ขอบคุณคุณ Pore นะครับ Poire หรือไม่รู้อ่านว่าไงเอาให้ตัวนี้ไปแล้วกันเอาลูกโป่งไปนะทดลองใช้ความดันมา1เดือนความดันลดลงจาก165เหลือ110ถือว่าลดลงมากไปไหมไม่เป็นอันตรายครับปกติดีครับโรคกระเพาะอาหารกรดน้ำว้าดิบเชื่อว่าช่วยได้หรือเปล่ามันก็มีความเป็นด่างสามารถช่วยลดอาการได้นะครับแต่มันไม่ได้ทำให้แผลมันหายนะ MRI ผลออกมาสมองเริ่มฝ่อมีหินปูนเกาะเส้นเลือดต้องปฏิบัติตัวยังไงทุกวันทานยาลดไขมันแนะนำด้วยทำเหมือนปกติที่ผมแนะนำครับออกกำลังกายนอนพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดถ้านอนแล้วไม่พอก็ไปตรวจการนอนหลับให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไปเจอธรรมชาติบ้างสังคมกับคนที่ควรจะสังคมไม่ใช้สิ่งเสพติดใดๆทั้งสิ้นโรคประจำตัวทุกอย่างที่มีก็คุมให้ได้ส่วนเรื่องของสมองฝ่อแล้วก็ความจำให้ไปดูคลิปเรื่องความจำกับสมองมันมีวิธีในการฝึกนะครับไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับ เส้นเลือดสมองตีบแล้วมีอาการมึนงงคลงเพลงมียากินหรือเปล่าไม่มียากินครับยาไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่บางคนก็บอกว่ายาช่วยนะก็ลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูว่ากินยาเข้าไปพวกนั้นจะช่วยหรือเปล่านะครับเช่นยากลุ่ม Beta Histine หรืออะไรพวกเนี้ยนะบางคนก็บอกว่าช่วยบางคนก็กินเข้าไปแล้วไม่เห็นต่างจากเดิมเลยก็ทดลองได้นะครับพอดแคสต์เกี่ยวกับแพทย์ช่องไหนแนะนำบ้างหรือเปล่าผมไม่ได้ดูสิครับเลยไม่สามารถบอกได้นะ AI ผลิตยาตัวใหม่ใช้รักษาได้ดีกว่ายาตัวเดิมที่มีมาตอนนี้รออยอนุมัติจริงหรือเปล่าครับไม่ทราบเหมือนกันแต่ปกติเราก็ใช้เอไอในการผลิตยาอยู่แล้วนะไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดอะไรขอบคุณคุณ Lawande นะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งไปให้อีกใครสนับสนุนมาเราก็ให้แต่ลูกโป่งเนาะน่าจะดีเคสคนที่โดนหมากัดตายนี่น่าจะโดนเส้นเลือดใหญ่ใช่หรือเปล่าก็น่าจะอย่างงั้นนะครับแต่ผมไม่ได้ดูข่าวรายละเอียดนะสมองตื้อมากช่วงเป็นประจำเดือนมีวิธีแก้หรือเปล่าอืม อันนี้ยังไม่มีอะไรที่ผมจะคิดว่ามันจะแก้ได้นะครับคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะแก้ด้วยวิธีอะไรเหมือนกันเพราะว่ามันก็ช่วงนั้นเราเสียเลือดอะมันก็เหนื่อยเพลียด้วยมันอาจจะต้องนอนพักให้เพียงพอเสียมากกว่านะครับถ้าสมองตื้อมากก็อาจจะต้องกินนี่กาแฟเลยนะช่วยทำให้สมองตื่นตัวนะครับทำไงถึงจะลดการเกิดพังผืดหลังผ่าตัดหรือฉายแสงรังสีรักษาปัจจุบันใช้วิธีนวดอย่างเดียว เอ่อถ้าฉายแสงแล้วพังผืดที่มันอยู่ในร่างกายเราน่าจะแก้ไม่ได้นะมันกันไม่ได้หมอรังสีเขาต้องทำได้แค่แบบพยายามเลี่ยงไม่ให้รังสีไปโดนบริเวณอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่าตัดเนี่ยคือการเอาพวกคอลลาเจนเจลมาแปะไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยจะเป็นการลดทำให้ไม่เกิดพังผืดที่ผิวหนังได้นะแต่ไอ้ด้านที่อยู่ลึกลงไปเนี่ยกันไม่ได้นะครับอาหารเสริมที่บำรุงกระดูกได้จริง
ก็จะมีแค่วิตามินดีกับแคลเซียมเท่านั้นแหละครับนะที่ได้ฝังเข็มบำรุงไตอันนี้ไม่ผมไม่เชื่อนะไม่คิดว่ามันจะทำได้นะครับดังนั้นถ้าถามผมก็คงจะไม่ทำนะครับกิน Melatonin 1มิลลิกรัมทุกคืนมาเป็นปีเลิกไม่ได้อันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรครับผมเคยทำคลิป Melatonin ไปแล้วลองไปดูนะครับกล้ามโตช้าเพราะว่าเล่นน้ำหนักน้อยเหรอครับเอ่อก็มีส่วนนะคือกล้ามเรามันจะโตก็ต้องมีตัวกระตุ้นที่หนักเพียงพอถ้าเกิดคุณเล่นน้ำหนักน้อยก็ไม่มีปัญหาถ้าคุณเล่นเยอะ เช่นเล่นสัก100ทีไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเมื่อยแน่นอนนะอันนี้ตัวกระตุ้นมาแล้วนะถ้าตัวกระตุ้นมีเยอะมีเหมาะสมตัวต่อไปก็คือสิ่งที่เข้าไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อคุณมีพลังงานที่คุณกินเข้าไปเพียงพอไหมโปรตีนมีเพียงพอหรือเปล่าและอันที่3ฮอร์โมนในการซ่อมแซมส่วนต่างๆเนี่ย growth ฮอร์โมนมันหลั่งพอหรือเปล่าก็แปลว่าคุณต้องนอนให้พอแล้วคุณต้องไม่เครียดคุณต้องประกอบไปด้วย3ปัจจัยเนี้ยกล้ามมันถึงจะโตนะครับถ้าคุณขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งกล้ามโตได้ไหม คำตอบคือโตได้แต่มันอาจจะไม่ที่สุดนะฮะน้ำมันงาไม่ได้ช่วยบำรุงข้อครับกินยาต้านซึมเศร้าอยู่ก็ต้องไปคุยกับคุณหมอเขานะว่ามันสามารถหยุดได้หรือเปล่าถ้าหยุดไม่ได้อาจจะต้องไปใช้ยาตัวอื่นที่ไม่ค่อยมีผลหรือไม่เช่นนั้นอาจจะต้องไปกินยาบางตัวที่หยุดอาการกระตุกนะครับเป็น RSV แล้วทำให้ภูมิลดลงจริงไหมเป็น RSV เนี่ยภูมิไม่ได้ลดลงขนาดนั้นหรอกครับมันจะกลายไปเป็นหอบหืดเสียมากกว่านะครับเราแก้ไขไม่ได้ด้วยนะก็ต้องไปดูอาการว่ามีหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องรีบรักษาตั้งแต่แรกนะครับ จัดกระดูกดีไหมช่วยอะไรบ้างช่วยให้หายเมื่อยหายปวดในบางกรณีครับในบางกรณีนะไม่ใช่ทุกกรณีนะครับแล้วก็บางคนกินเข้าไปแล้วก็จัดไปเสร็จปุ๊บเป็นอัมพาตไปเลยก็มีเคยมีคนเป็นแล้วนะครับนี่ขอบคุณคุณไหมนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอานี่เป็นไงไปทำ lab วันนี้สนุกไหมครับคุณไหมเขาเลี้ยงเสืออยู่ที่ lab ด้วยนะเลี้ยงเสือที่ lab กับที่บ้านปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่คนที่แบบเป็นคนรวยอยู่ดูไบหรือพวกอาหรับเอมิเรตส์พวกเนี้ยนะครับ ตะวันออกกลางที่แบบบ้านนี่ไม่รู้จะเลี้ยงตัวอะไรแล้วรวยมากจนกระทั่งเลี้ยงอะไรไม่ได้ก็เลยเลี้ยงเสือนี่คุณไหมอยู่อเมริกานะครับเป็นนักวิจัยแต่เลี้ยงเสืออย่างเท่นะผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นคนอเมริกันไม่เลี้ยงเสือนะเขายังเลี้ยงก็อยู่ในพวกสวนสัตว์เนี่ยคุณไหมมาเลี้ยงที่บ้านเลยนะเจ๋งมากแพ้ซัลฟาตอนแพ้มีผื่นขึ้นทั้งตัวถ้าปวดหัวไมเกรนทานพรสแตนไม่ได้ครับ แต่ถ้าเคยทานแล้วไม่แพ้เนี่ยแปลว่าไม่ได้แพ้ซัลฟาของจริงนะแพ้เล่นๆนะถ้าทาน Ponstan ได้เนี่ยก็ทาน Ponstan ได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดทาน Ponstan แล้วมันผื่นขึ้นนี่ก็ต้องรีบหยุดเลยนะอืมมีแอ็กเคานต์ชื่อ007ธนาวิทย์เข้ามาเมนต์ไม่ค่อยสุภาพในคลิปกลิ่นคนแก่เดี๋ยวเราก็ไปด่าพ่อมันก่อนดีกว่าเนาะเราไปด่าพ่อมันแล้วเราก็อ่าบล็อกมันไปนะครับคนพวกนี้เดี๋ยวผมก็จัดการเองแหละเราต้องไปค่อยๆดูนะครับ พ่อคุณ007ธนาวิทย์เตรียมตัวโดนผมด่าไว้เรียบร้อยเลยนะครับคุณชีต้าขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนมานี่เราให้แสงไปวันนี้นะครับแต่ว่าไหนที่เขามีการพูดจาไม่สุภาพเนี่ยผมก็ไม่ได้สุภาพกับเขานะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบเล่นๆเฮ้ยปล่อยไปเถอะเวรย่อมรับด้วยการไม่จองเวรนะครับเขาพูดมาหยาบเราไม่ต้องลงไปหยาบเหมือนเขาก็ได้นะคือคุณกำลังพูดกับ Devil อยู่นะครับเราไม่ใช่สายธรรมะดังนั้นคุณจะเอาสายธรรมะมาพูดกับผมเนี่ยผมจะด่าคุณเสียด้วยซ้ำไปนะครับเผลอๆผมจะบล็อกคุณทิ้งไปด้วยนะครับมันน่ารำคาญนะดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องเตือนผมแต่อย่างใดนะครับผมคนไหนหนักมาเราหนักกลับเสมอนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปดูเดี๋ยวรอหลังไลฟ์เนี่ยถ้าผมไปเจอเขาเดี๋ยวเราก็จะไปอัดเขานะฮะแต่ขอบคุณที่บอกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคนนี้เขาคือใครนี่อ้อชื่อณัฐพัฒน์เปรียรเลิศวรกุลอ้อของเขานี่โอ้นี่ไงในนี้ก็จะมีโพสต์เรื่องของหลวงตามหาบัวนะครับเรื่องของการห่อใบเตยห่อไข่ข้าวพวกนี้นะครับ
พวกนี้แปลกดีถึงแม้จะเป็นสายธรรมะนะแต่มักจะเป็นคนไม่ดีนะครับประหลาดดีพาหมอนหมาออกไปเดินเล่นหรือยังหมอนหมานี่อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะพิงไว้นะครับ PNH PNH จะไม่หายเองนะครับมันเป็นความผิดปกติทางยีนนะครับลูกชายยังไม่มีอาการปัสสาวะเป็นเลือดตอนกลางคืนรักษาให้เกล็ดเลือดเพิ่มโดยทานวิตามินรวมกับธาตุเหล็กเพิ่มเท่านั้นอยากเรียนรอดอแต่แม่กังวลถ้าแม่กังวลเนี่ยก็ให้เขาทำจดหมายแล้วไปหาครูฝึกแล้วก็บอกเขาไปโดยตรงนะมันสามารถทำได้นะเรียนได้นะ Apple Watch วัดค่าออกซิเจนและ Blood Sugar ในการหยุดหายใจขณะหลับมัน accurate ไหมไม่แม่นขนาดแบบเป๊ะๆหรอกครับแต่เรื่องออกซิเจนเนี่ยน่าจะแม่นอยู่นะครับถ้า Blood Sugar เนี่ยน่าจะไม่แม่นนะครับเรื่องของการหลับนี่ก็อาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ ครีตินมีกี่แบบแบบผงแบบเม็ดก็เท่าที่ผมรู้จักก็มีอยู่แค่2องอย่างนั่นแหละนะครับแบบผงกับแบบเม็ดนะแต่แบบผงก็อาจจะมีครีตินที่เป็นไลโปโซมใช่ไหมกับครีตินไฮโดรคลอไรด์นะครับอย่างนั้นเหมือนกันกินตอนไหนดีที่สุดถ้าแบบเม็ดเนี่ยมันจะต้องกินวันละ2ครั้งมั้งแบบผงก็วันละครั้งได้นะฮะกินตอนไหนดีที่สุดตอนไหนก็ได้ที่คุณอยากจะกินนะครับน่าจะดีที่สุดละถ้าเกิดคุณไม่อยากจะกินแล้วคุณกินมันเข้าไปคุณอาจจะรู้สึกโอ้โฮทำไมชาตินี้ข้ามันต้องมากินไอ้นี่ด้วยนะมันโอ้โฮน่าเบื่อน่ารำคาญจังเลยนะ อายุ50อยู่เลือดมันเดาไหลพอเป็นครั้งที่2ไปหาหมอตามที่แนะนำปรากฏว่ามีแผลตรงช่องกั้นจมูกซ้ายขวาจัดการมันก็จะได้ไม่เป็นอีกนะครับวิธีที่ผมพูดเกี่ยวกับพรีเมียมก็ทราบแต่ไม่เคยบอกใครเวลาจะฟังคลิปยาวชั่วโมงหนึ่งจะใช้ครับแต่ข้อเสียคือไม่มีการบันทึกประวัติการดูต้องจำเอาว่าดูถึงตรงไหนอ๋อก็ไม่เป็นไรนี่ครับออกกำลังกายแบบไหนบ้างที่เลี่ยง Compartment Syndrome แบบไหนก็ได้ที่คุณไม่ต้องงอข้อมือครับ ข้อมือคุณต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะวิดพื้นเนี่ยต้องวิดพื้นท่านี้นะไม่ใช่วิดพื้นท่านี้อันนั้นท่านี้คุณได้เป็น Carpal tunnel แน่นอนนะครับ Docusage ละลายขี้หูเหรอไม่เคยใช้ Docusage ละลายขี้หูผมเคยจะใช้แบบให้กินเพื่อให้ถ่ายเท่านั้นเองนะตรวจเลือดแล้วเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ได้1238โมโนไซต์102นิวโทรฟิล eosinophil อันตรายไหมครับไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะครับมีวิธีเพิ่มเม็ดเลือดขาวยังไงค่าคีโตนไม่เกี่ยวอะไรกับคีโตนน้ำตาล คือคีโตนถ้ามัน3บวกนี่มัน3บวกไหนๆคือคีโตนมันจะสูงขึ้นได้ถ้าเกิดคุณไม่กินคาร์โบไฮเดรตนะไม่กินคาร์โบไฮเดรตขาดอาหารเนี่ยก็จะคีโตนสูงขึ้นนะครับดังนั้นก็ต้องกินอาหารเข้าไปถ้าสมมุติคีโตนคุณเป็นแบบนี้ตลอดเนี่ยผมว่าคุณอาจจะมีภาวะทุพโภชนาการที่ทำให้เกิดเม็ดเลือดขาวต่ำนะครับดังนั้นอาจจะต้องไปแก้ไขตรงนั้นนะครับแต่นี้ยังไม่ได้บอกผมเลยว่า total leukocyte เนี่ยมีกี่ตัวนะครับอืม ใช่ไหมเราจะได้ประเมินถูกว่าแต่ละอันมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่เท่าไรแล้วยาอะไรที่กินอยู่บ้างเพราะว่าบางทีมันก็มีปัญหานะครับอืม Whey โปรตีนกับเนื้อสัตว์มีผลกับไตเท่ากันไหมครับโปรตีนเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรต่อไตเท่าไรนะดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรนะคำถามกระดูกเสื่อมในอายุตอบไปในคลิปเรียบร้อยแล้วครับมีคลิปเรื่องกระดูกเสื่อมไปนะครับต้องไปดูกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะครับอยู่ในนั้นหมดนะครับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อสะโพกหมุนข้ออักเสบเป็นโรคเดียวกันไหมไม่ใช่ครับ อัปเดตของคุณลุงที่ฉีดวัคซีน200กว่าเข็มไหมไม่มีอัปเดตครับแล้วผมก็ไม่ได้ไปตามแล้วด้วยนะครับสระว่ายน้ำรวมถ้าคนเป็นโรคซิฟิลิสเราไปอยู่ใกล้ๆมีโอกาสติดหรือเปล่าเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันผมยังไม่เคยไปหาคำตอบเรื่องนี้เลยนะครับแต่ผมให้เดานะโอกาสติดน้อยมากนะครับเพราะพวกนี้มันติดด้วยการสัมผัสนะของพวกนี้ถ้ามันออกมาในสระว่ายน้ำที่มันมีความเข้มข้นของเกลือมากพอหรือคลอรีนมากพอเนี่ยมันไม่น่าติดนะครับแล้วมันออกมามันก็กระจายแบบเจือจางมากแล้วด้วยจนทำให้เราไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ขอบคุณคุณกมลวรรณนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอาลูกโป่งให้ไปนะครับวันนี้เหมือนมีเด็กมาขอลูกโป่งหลายคนนะเราให้หลายๆลูกโป่งแล้วกันถ้าผมมีลูกอมอ่าหรือยางลบตาหมีได้ผมจะให้ไปแล้วนะครับ
ครีม Retinol ใช้แล้วห้ามมีลูกเลยเหรอครับใช่ครับถ้าคุณจะมีลูกคุณต้องหยุดใช้ก่อนนะโอเคแหละบางคนอาจจะคิดว่าครีมมันก็คงไม่ได้ซึมเข้าไปในร่างกายมากขนาดนั้นแต่คุณจะเสี่ยงเหรอถ้าคุณกล้าคุณก็เสี่ยงครับแต่ถ้าสมมุติผมจะมีลูกเนี่ยผมจะไม่ใช้อะแน่ๆนะเพราะมันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะใครจะไปรู้แต่มันก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะเออในเมื่อมันไม่ได้เป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องใช้มันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตคุณหยุดได้ก็หยุดเถิดดีกว่านะครับไวรัสบีแบบเฉียบพลันจะหายเองไหมครับมักจะหายเองครับถ้าเป็นแบบเฉียบพลันนะครับอายุ67ความดัน170อืม ตอนนี้ทานยาจากหมอความดันลดลงคำถามคือถ้าพ่อดูแลสุขภาพมีโอกาสจากความเป็นปกติโดยไม่ต้องทานยาโอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลยครับแทบจะเป็นศูนย์เลยบอกให้เลยเพราะว่าโดยทั่วไปถ้าเป็นตอนอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยมันมาดูแลสุขภาพตัวเองไม่ทันแล้วครับนะถ้าจะดูแลไม่ให้ความดันขึ้นมันต้องทำตั้งแต่โน่นอายุ30-40นะทำตอนเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับแต่โอกาสถามว่ามีไหมมีแต่มันใกล้ศูนย์มากๆนะครับถ้าถามผมก็คิดว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะกินยามันมีวิธีเหมือนกัน ตอนแรกก็ต้องกินยาไปนั่นแหละแล้วคุณก็ให้ออกกำลังกายคาร์ดิโอทุกวันอย่างน้อย30นาทีทุกวันนะไม่ห้ามขาดแม้แต่วันเดียวเลยนะครับแล้วอาหารทุกมื้อทำกินเองไม่ต้องไปซื้อข้างนอกมากินซื้ออาหารสดมาแล้วทำเองโดยที่คุณไม่ต้องปรุงอะไรสักอย่างเลยนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างไม่ต้องใส่ได้อย่างเดียวคือพริกสดแล้วก็อ่าพวกพวกอะไรมะนาวอะไรแค่เนี้ยเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นพวกซอสชนิดต่างๆไม่ต้องใส่เลยศูนย์เลยนะฮะ นี่แล้วก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็แคลอรีให้กินไม่เกินนะครับ ถ้าน้ำหนักเกินลดลงมาให้ได้จนน้ำหนักปกติเดี๋ยวนี้เลยนะฮะจะไม่มีการบอกขออีก3เดือนได้ไหมขออีก6เดือนได้ไหมขอปีหนึ่งได้ไหมนี่มันลดเร็วเกินไปแล้วทนไม่ไหวถ้ามีข้ออ้างแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ความดันจะลดนะฮะต้องลองทำแบบนี้ดูก่อนอันนี้คือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดถ้าเกิดทำได้มีโอกาสที่จะได้หยุดนะฮะแล้วก็อย่าลืมถ้ามีหยุดหายใจในขณะหลับคุณต้องรักษาด้วยเพราะถ้าไม่รักษาความดันมันก็จะไม่ลงนะครับ Sleep test เจ้าหน้าที่บอกมีหยุดหายใจนิดหน่อยนอนอ้าปากหมายถึงปัญหาการนอนหลับมาจากการนอนหลับแล้วอ้าปากหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเคยสอนเรื่องรองช้ำไหมผมเคยพูดเรื่องรองช้ำไปหลายครั้งมากแล้วนะครับแล้วก็ผมฝากคนในไลฟ์เนี่ยแหละเป็นคนตอบถ้าเกิดใครถามเรื่องรองช้ำเขาก็จะตอบคุณนะครับดังนั้นผมจะไม่ตอบด้วยตัวเองนะคนที่ฟังผมมาเป็นประจำซึ่งก็เต็มไปหมดในนี้นะครับเขารู้แล้วว่ารองช้ำจะรักษายังไงนะครับเอไอคิดยาตัวใหม่ดีกว่าเดิมตอนนี้รออันนี้ตอบไปแล้วนะครับกรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะครับพิมพ์ซ้ำบ่อยๆผมจะลบเราออกจากไลฟ์นะครับ ขนาดเม็ดเลือดแดงเล็กกว่าปกติไม่มีปัญหาในชีวิตประจำวันรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าเพื่อนอันนั้นก็แปลว่ามีปัญหาในชีวิตประจำวันแล้วสิครับเราต้องไปตรวจว่าทำไมเม็ดเลือดแดงถึงเล็กกว่าปกติคุณขาดธาตุเหล็กหรือคุณเป็นทาลัสซีเมียนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วโลหิตไม่จางแต่ว่ามีขนาดเล็กอันนี้จะเป็นทาลัสซีเมียแฝงก็ได้นะครับซึ่งแบบนั้นถ้ามันเหนื่อยต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วว่าทำไมเหนื่อยไม่เกี่ยวอะไรกับเลือดแล้วล่ะครับนะเราก็ต้องไปปรึกษาแพทย์อันเนี้ย อุจจาระดำแข็ง4-5เดือนถ่ายอุจจาระมีเสียงกึกๆแปลว่าอันเนี้ยกินน้ำให้มันเยอะขึ้นเลยนะครับกินไปเลยอย่างน้อยก็2-3ลิตรเลยนะครับแล้วก็กินยาถ่ายด้วยให้อุจจาระมันนิ่มลงมานะครับกินจนกระทั่งปกติก่อนนะครับ D-Rex ละลายขี้หูก็ดีนะครับอายุ65กินกาแฟทุกวันไม่มีปัญหาครับกินไปเถอะครับผมใช้ ChatGPT หรือเปล่าใช้ครับเหมือนคุยกับมันเป็นเพื่อนเล่นน่ะสนุกดีออกโดนของกระแทกที่ตาควรไปห้องฉุกเฉินเลยควรไปห้องฉุกเฉินครับถ้ามันอาการหนักนะครับ ไข้สูงไอเจ็บคอ3 วันกินพาราแพ้อากาศยาแก้อักเสบเท่านั้นไม่ได้กินยาที่ลูกของตัวเองคือความดันเบาหวานไขมันจะมีผลอะไรไหมฮะอันนี้ไม่เข้าใจอ่านใหม่ไข้สูงไอเจ็บคอเป็นมา3 วันกินยาพาราแก้แพ้อากาศและยาแก้อักเสบเท่านั้นไม่ได้กินยาที่ลูกของตัวเองคือความดันเบาหวานไขมันเลยจะมีผลอะไรไหม อ๋อไม่ได้กินยารักษาโรคของตัวเองเลยมีผลสิครับมันก็จะทำให้ความดันคุมไม่ได้เบาหวานคุมไม่ดีดังนั้นไม่ควรทำครับควรจะกินยาประจำตัวเองด้วยนะครับ
ผมป่วยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่น่าจะหลายเดือนก่อนนะครับเป็นหวัดหรืออะไรนี่แหละนอนแค่3ชั่วโมงเหมือนเส้นเลือดตรงขมับมันบีบๆประสาทตาคุณดูแลยังไงครับไปนอนต่อครับไม่มีวิธีที่ทำให้อาการมันหายไปนะคือดีมีวิธีอะไรก็ตามมันไม่ดีเท่ากับการไปนอนแน่นอนนะครับ BCAA เกลือแร่จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อสลายต่อคาร์ดิโอหนักๆหรือเปล่ามีส่วนช่วยได้ครับคุณไหมเลี้ยงเสือนี่เจ๋งไหมครับไหมเลี้ยงเสือ วันแรงงานใช่วันแรงงานก็เป็นปกติเนี่ยวันหยุดเนี่ยในห้องแล็บที่คนเขาไปทำวิจัยกันน่ะคนเขาก็จะไม่อยากจะไปกันเขาอยากอยู่กับบ้านอยากจะดูแลครอบครัวอยากไปเที่ยวอะไรสักอย่างเนี่ยคุณใหม่เขาไม่คุณใหม่เขาแบบดีไปที่แล็บเพราะว่ามันจะตอบโจทย์ตัวเองแล้วเราชอบทำงานวิจัยเราไปอยู่ในที่ที่แบบไม่มีคนแล้วคราวนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีใครมากวนเราแล้วเราก็เป็นห้องของเรานะคุณจะปกติคุณหมายเลี้ยงเสือเนี่ยเขาก็ต้องเอาเสือแบบไว้สักมุมหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าคนมาเขาอาจจะตกใจได้เจอเสือนะครับเขาก็กลัวเสือกันใช่ไหมแต่ว่าวันเนี้ยไม่มีคนแล้วคุณหมายก็อยู่ของคุณหมายคนเดียวเพราะฉะนั้นปล่อยเสือทำอะไรได้ตามสบายเขาจะไปตรงนั้นตรงนี้เดินไปเดินมาอย่างงี้ก็ได้นะครับอืมระวังเสือหิวโดยเฉพาะเสือโตไม่เป็นไรครับน้องเสือมีเหมือนน้องแมวไหมครับนิสัยเหมือนแมวตัวใหญ่คืออันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องถามคุณใหม่แล้วล่ะครับนะไปเยี่ยมเกรียนมาแล้วตะกัดตลกนี่ด่ามันไปเลยนะ ถอดยาฝังคุมกำเนิดออกมา3เดือนกว่าแล้วประจำเดือนยังไม่มาทำยังไงดีกลับไปปรึกษาคุณหมอที่เขาให้ยาฝังคุมกำเนิดนั่นแหละครับถ้าอยากให้มันมาเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้ยาตัวอื่นในการปรับฮอร์โมนไซเกิลก่อนเช่นพวกยาคุมต่างๆเป็นต้นนะครับเคยดูช่องรัสเซียเลี้ยงเสือกับหมาไว้ด้วยกันก็ดีนะครับเมมเบอร์นี่ดุกว่าเสือเลยนั่นสิเนาะทำ CT scan โพรงจมูกไม่ได้อันตรายอะไรครับสามารถทำได้นะ ประเด็นสุนัข3ตัวรุมกัดคนจนเสียชีวิตไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรครับมันก็กัดในส่วนที่ทำให้เขาตายได้แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรที่มันไม่มีประเด็นอะไรจะพูดอะจะอยากฟังเรื่องอะไรอะครับจะอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเจ็บจี๊ดเบาๆที่อกซ้ายเป็นอะไรครับตอบไม่ได้เหมือนกันครับต้องไปตรวจดูนะครับมันเป็นได้หลายโรคมากขึ้นอยู่ว่าตรงนั้นเป็นอะไรกล้ามเนื้ออาจจะอักเสบก็ได้เป็นตะคริวก็ได้อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะภูมิแพ้ต้องล้างจมูกทุกวันระยะยาวเป็นชนะอักเสบไหมถ้าล้างได้ดีก็จะไม่เป็นแต่ถ้าไม่ค่อยล้างเนี่ยก็จะเป็นได้นะครับ คิดเหมือนกันเลยสายธรรมะแต่คิดไม่ดีจริงๆสายธรรมะถ้าคิดไม่ค่อยดีเนี่ยเยอะนะไม่รู้ว่าทำไมผมก็แปลกใจเหมือนกันแบบบางทีโพสต์แต่เรื่องธรรมะแต่พอไปฟังดูเวลาเขาคุยอะไรเนี่ยด่าแบบแย่มากนะครับปากไม่ดีเลยนะครับ Sesame ไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ครับแล้วก็ไม่สามารถป้องกันโรคมะเร็งด้วยนะครับถึงแม้บางคนจะบอกว่ามีการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่นั่นคือว่าไม่ได้วิจัยในคนครับนะนั้นยังไม่ได้นะครับยังไม่สามารถใช้ได้นะ สามารถลดค่าตับด้วยวิธีไหนบ้างค่าตับไวต่อการกระตุ้นมากเกินไปต้องไปทราบก่อนว่าคุณเป็นโรคชื่อว่าอะไรในทางการแพทย์แล้วผมจะบอกคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณตอบผมไม่ได้คุณก็กลับไปหาหมอก่อนว่าที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นโรคอะไรกันแน่นะถึงจะบอกได้นะครับสวัสดีทุกคนทาง TikTok ด้วยนะครับติดตามผมมานานแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมานานเสียดายที่ทาง TikTok มันไม่สามารถเล่นอิโมจิอะไรแปลกๆได้มันทำอย่างงี้มันก็ไม่มีอะไรขึ้นมานะเออมันน่าจะมีอะไรที่เล่นได้นะมันเล่นไม่ได้สักอย่าง วิดพื้นต้องกำหมัดแทนแบมือเหรอครับเพื่อป้องกันโรคก็ไม่ได้จำเป็นครับมันสำหรับคนที่เขามีปัญหาเสียมากกว่าที่ต้องทำแบบนั้นนะครับใส่เครื่องกระตุกหัวใจมีโอกาสที่จะหยุดทานยาได้หรือเปล่าก็ต้องถามว่าใส่ไปทำไมแล้วยาที่ทานเนี่ยยาอะไรนะครับแล้วเป็นโรคอะไรถ้าพูดมาแค่เนี้ยเราตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณสงสัยไปถามหมอที่เขารักษาคุณเลยดีกว่าว่าหมอครับผมมีโอกาสที่จะหยุดยาที่ทานอยู่ได้ไหมครับนะครับแต่ถ้าถามผมนะส่วนใหญ่มันหยุดไม่ได้นะครับ
มีหมาแมวพันธุ์แปลกๆเกิดจากการผสมข้ามไปเรื่อยๆก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเป็น dextrocardia polyspleen นอกจากหัวใจแล้วมีอะไรที่น่ากังวลอีกหรือเปล่าจริงๆหัวใจก็ไม่ได้น่ากังวลนะครับไม่มีอะไรน่ากังวลเลยจริงๆพวกนี้นะเพราะแค่ทุกอย่างมันกลับข้างกับคนทั่วไปแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคุณมี situs inversus ด้วยหรือเปล่าถ้ามี situs inversus ด้วยก็เวลาไปหาหมอก็บอกเขาหน่อยแล้วกันเฮ้ยตับผมอยู่ข้างซ้ายนะอะไรเงี้ยส่วนปอดก็อาจจะมีภาวะที่เรียกว่า isomerism ก็คือปอดขวากับปอดซ้ายมันอาจจะหน้าตาสลับกันก็ได้เป็นปอดซ้ายอยู่ข้างขวาปอดขวาอยู่ข้างซ้ายหรือบางทีมันเหมือนมีปอดขวาสองข้างอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนั้นได้นะครับ Retinol in แทน Retinol ได้ไหมครับก็พอแทนกันได้ครับแต่มันคือยาตัวเดียวกันนั่นแหละคนละฟอร์มเท่านั้นเองนะถ้าสงสัยเนี่ยถามหมอผิวหนังจะได้คำตอบที่ถูกต้องกับผมนะถามผมนะอาจจะผิดก็ได้ผมไม่รู้นะขอบคุณคุณวรัญญานะครับที่สนับสนุนมานี่เอาลูกโป่งไปนะถ้าเคยเป็นโควิดครั้งต่อไปจะไม่รุนแรงจริงหรือเปล่าไม่จริงครับดูข่าวนักธุรกิจสาววัย38เสียชีวิตเอ่อวงการไหนก็เสียชีวิตได้ทั้งนั้นแหละครับนะอาการไหลตายมีอาการเตือนไหมไม่มีครับ เล่นกีฬาอะไรบ้างผมออกกำลังกายโดยการเล่นเวตแล้วก็วิ่งอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นนะครับถ้าเราจำไม่ได้ว่ายาความดันที่ทานไปหรือยังอาจจะเป็นการกินซ้ำหรือตัดสินใจไม่กินดีถ้าจำไม่ได้ให้มาวัดความดันว่าสูงหรือเปล่าถ้าสูงก็กินถ้าไม่สูงก็ไม่ต้องกินนะครับไปกินวันต่อไปแต่ถ้ามันเป็นอย่างงี้บ่อยๆคุณตั้งไว้ในมือถือคุณเลยให้มันเตือนเลยว่ามันถึงเวลาเราต้องกินยาแล้วนะครับ วิตามินดีต่ำมีผลอะไรต่อร่างกายบ้างกระดูกก็จะพรุนได้กล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงลงนะครับภูมิต้านทานก็จะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับความคิดความอ่านก็จะมีปัญหานะครับระบบฮอร์โมนในร่างกายมันก็จะไม่ดีครับผ่าเย็บเส้นเอ็นไหล่หลุดมา5เดือนแต่ยังยกแขนไม่ขึ้นอันเนี้ยต้องไปกายภาพแล้วต้องกลับไปหาหมอคนเดิมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอืมหาหมอคนเดิมเลยนะครับต้องหาหมอคนที่เขาผ่าตัดนั่นแหละ ตอนนี้ที่ควรทำก็คือการออกกำลังกายแขนข้างนั้นด้วยการเกร็งเหมือนพูดง่ายๆคือการเบ่งกล้ามนะครับท่าไหนที่คุณทำไม่ได้อะให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยเช่นคุณยกอย่างนี้ไม่ได้คุณก็เอามือข้างนี้มายกเช่นยกมาแค่นี้ยกได้แค่นี้ไม่เป็นไรเอามือข้างนี้ดึงดันขึ้นมานะครับแล้วก็เกร็งเหมือนเบ่งกล้ามนะตอนแรกพอเกร็งเบ่งกล้ามมันตกลงเหมือนเดิมไม่เป็นไรค่อยๆดันขึ้นไปทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณยกไปด้านหน้าไม่ได้ก็ใช้มือหนึ่งดึงไปข้างหน้าแล้วก็เกร็งไว้ก็ทำอย่างนั้นเรื่อยๆนะ คุณใหม่เฉลยด่วนจะเฉลยอะไรก็เขาเลี้ยงเสือก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนี่เนาะเบกกิงโซดาล้างผักได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะได้100%มั้งครับแต่ล้างแล้วสะอาดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันต้องทำให้มันดีๆนะครับแก้เหงื่อเหนียวหน่อยอ่าน่าจะต้องไปอยู่ในที่เย็นๆนะครับเหงื่อจะได้ไม่ค่อยออกนะครับหรือว่าดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าพวกนี้เวลาดื่มน้ำน้อยก็เหนอะหนะเนาะ ทาแป้งอะไรพวกนี้ก็อาจจะช่วยเรื่องความเหนียวเหนอะหนะได้เสื้อผ้าก็อย่าไปใส่ที่มันมีความหนาหรือความรัดติดตัวไอ้พวกนั้นก็จะเหงื่อออกเยอะนะเจาะ Smear เมียร์แล้วไม่เจอเชื้อแต่หมอบอกว่าเป็นไม่เหมือนมือเท้าปากรอดูอาการก่อนตอนนี้เป็นอะไรได้บ้าง Smear เมียร์เนี่ยเขาไม่ได้ว่าเจาะดูมือเท้าปากนะครับเขาดู Herpes virus ต่างหากเขาดู Giant Cell นะซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่เคยทำแล้วนะไม่รู้จะทำไปแล้วมันช่วยอะไรเลยเท่าไหร่เจาะ PCR ดีกว่าเร็วดีชัวร์ด้วยนะฮะ เป็นอะไรได้อีกไหมก็ตอบไม่ได้ครับเพราะ Thalassemia มันไม่ได้เอาไว้ดูโรคมือเท้าปากจาก Coxsackie virus พวกนั้นต้องไปตรวจ PCR ดูไวรัสชนิดอื่นนะครับเป็นอะไรได้หรือเปล่าต้องไปดูลักษณะ distribution ของผื่นซึ่งสอบถามหมอเขาไปตรงๆเลยก็ได้ถ้าเขาบอกว่าอ้าวไม่เหมือนมือเท้าปากแล้วมันเหมือนอะไรอะใช่ไหมครับถามไปตรงๆเลยกันขโมยอย่างดีเลยเลี้ยงเสือนั่นสิฮะเจ็บข้อเท้ามา30 เดือนออกกำลังกายประจำฟิตเนสเล่นแบดมินตัน
ตรงบริเวณนิ้วโป้งกับขาข้างซ้ายรักษาอย่างไรดีอันเนี้ยน่าจะต้องไปดูก่อนเลยว่าท่าทางคุณผิดปกติอะไรหรือเปล่าโดยเฉพาะรองเท้านะถ้ารองเท้ามันแข็งหรือมันไปกดตรงบริเวณนั้นก็จะมีอาการเจ็บตรงบริเวณที่คุณว่าได้นะครับแก้ตรงนี้ก่อนเลยหรือไม่ไปหานักกายภาพให้เขาดูว่าเราทำอะไรแล้วมันผิดตรงไหนนะครับเมื่อคืนฝันร้ายตื่นมาหายใจหอบเลยพยายามลืมตาแต่ลืมไม่ขึ้นเกิดจากอะไรก็เกิดจากฝันร้ายนี่แหละครับนะบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นผีอำคล้ายๆผีอำแบบนั้นซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะถ้ามันเป็นบ่อยๆเนี่ยอันนี้รักษาต้องไปรักษาแต่ถ้านานๆเป็นทีไม่ต้องทำอะไรครับส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ว่าก่อนหน้านั้นเราเหนื่อยมากเกินไปนะครับเหนื่อยมากเกินไปเพลียมากเกินไปไม่ได้นอนหลับมานานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเครียดเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นได้นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ เจ็บหน้าอกแล้วไปรักแร้ไปหลังหาหมอมาบอกเป็นกรดไหลย้อนให้ให้ออใหม่ไหมคะฮะไม่ทราบเหมือนกันครับว่าคือให้ออใหม่ไหมคะแปลว่าอะไรนะครับกรดไหลย้อนเนี่ยไม่ควรจะมีการเจ็บหน้าอกร้าวไปที่รักแร้และหลังนะมันต้องไปหาโรคหัวใจนะครับดังนั้นอันเนี้ยน่าจะต้องกลับไปหาหมอที่โรงพยาบาลหน่อยนะครับ ไมเกรนกินยาอะไรช่วยลดปวดได้บ้างไปฟังคลิปเรื่องไมเกรนผมเลยครับเคยพูดไปแล้วมันมียาที่ใช้ลดอาการปวดกับยาที่ป้องกันการปวดถ้าเกิดคุณเป็นไมเกรนบ่อยนะครับเช่นกำเริบทีหนึ่งทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยพวกนี้ต้องกินยาป้องกันยาป้องกันหมายความว่าคุณไม่เป็นคุณก็ต้องกินนะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่อยากกินยาตลอดชีวิตไม่ได้ต้องกินเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะยิ่งเป็นใหญ่นะครับ ถ้าช่วงที่ปวดแล้วคุณหายาบางอย่างมากินเองได้ก็จะมีแค่ยากลุ่ม NSAID เช่น Naproxen Ibuprofen Ponstan พวกนี้นะครับกินก่อนจะปวดเยอะถ้าไปกินตอนปวดเยอะไม่หายนะครับไม่ต้องอดทนนะไมเกรนนี่คือเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันกำลังจะมาแล้วมันกำลังจะมาเดี๋ยวจะปวดแล้วกินตอนนั้นนั่นแหละจะได้ผลดีที่สุดนะครับเพราะอะไรนอนดึกแล้วตอนกลางวันหัวใจเต้นแรงมากนอนไม่พออะครับมันก็ร่างกายมันก็เครียดไม่ได้แปลกใจอะไรหรอกครับในการใช้ Ponstan แล้วแพ้ซัลฟาตรงพื้นทั้งตัวถ้างั้นก็อย่าใช้ดีกว่านะครับ ที่นี่ฝนตกหรือเปล่าวันนี้ไม่น่าจะตกนะครับวิธีเหลืออาหารแบบใดเช่นข้อไก่กระดูกอ่อนที่สามารถฟื้นฟูกระดูกอ่อนที่สึกได้หรือเปล่ายังไม่มีนะครับแต่อยากจะกินของพวกนั้นก็ได้มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเคยโดนเอไอใน TikTok แจ้งเตือนหรือเปล่าไม่เคยครับฉีด Gluta จะขาวจริงไหมครับจริงครับ Silymarin ขนาด140มีกลไกต่อไขมันพอกตับอย่างไรจะเอาไปบอกพ่อครับไม่มีนะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากมายคือเขาเชื่อว่ามันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งนี่แหละนอกเหนือจาก Glutathione ดังนั้นบางทีก็ใช้ใน Tylenol toxicity ที่ไม่สามารถหา NAC มากินได้หรือเอาไปฉีดได้ก็ใช้ Silymarin นะครับพวกเนี้ยก็อาจจะพอช่วยได้บ้างแต่กลไกจริงๆไม่มีคนรู้ว่าทำยังไงเลยนะครับง่วงตอนเที่ยงถึงบ่าย2เลยเวลาหายก็จะนอนเวลา6-7ชั่วโมง ก็ถ้าง่วงตอนนั้นทุกวันเนี่ยแปลว่าต้องไปตรวจการนอนหลับนะครับเราอาจจะมีการนอนหลับที่ผิดปกตินะครับวิตามินดีต่ำเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับต้องย้อนไปฟังเองนะครับว่าถ้ามันต่ำแล้วมันจะเป็นยังไงผ่าซ่อมเอ็นหัวไหล่มาแล้วอันนี้ก็ตอบไปแล้วเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าต้องฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรในไทยฉีดมาแล้ว2เข็มแต่เป็นโควิด2รอบทรมานมากอยากฉีดเพิ่มเข็ม3ยี่ห้อไหนดีสุดก็ Pfizer Moderna Novavax ตัวไหนก็ได้นะครับกินโปรตีนพืชทุกวันดีหรือเปล่าก็ดีนะอร่อยดี แต่ถ้าเกิดคุณกินโปรตีนจากถั่วทุกวันคุณอาจจะตดสนุกเลยก็ได้นะไปที่ไหนก็แบบปูดป้าดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Silent Husk ทุกวันกินดีไหมถ้าถามผมก็ไม่กินทุกวันนะครับแต่คุณอยากจะกินทุกวันก็ได้นะผมเคยทำคลิปไปแล้วว่า Silent Husk มันมีข้อดีข้อเสียยังไงก็ลองไปฟังดูนะครับน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ตั้งชื่อว่าเสือหรือเปล่าเปล่าครับเสือจริงๆไปดูก็ได้เพศหญิง34ประจำเดือนมาปกติสูง163หนัก74โดยปกติมีขนดกที่แขนขาอยู่แล้วแต่บริเวณอื่นมีตามปกติอยู่ดีๆก็มีขนสีดำแข็งๆที่กลางหลังมีโอกาสเป็นโรคอะไรไหมครับ ลองไปดูว่าคุณเป็น PCOS หรือเปล่านะไปหาหมอสูตินรีเวชให้เขาตรวจดูนะครับกดแมวเข้าปอดได้จริงหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันเข้าไปได้แค่ทางเดินหายใจส่วนต้นเท่านั้นแหละไม่ได้เข้าไปในปอดนะหลังวัดความดันแล้วแขนเป็นรอยเหมือนห่อเลือดจาง
กดแล้วไม่จะอันตรายไหมไม่ได้อันตรายนะครับยาภูมิแพ้ Montelukast กับ Fexofenadine และยาพ่น Mometasone มาตลอด10เดือนแล้วมีปัญหากับร่างกายไหมไม่มีครับถ้าปัจจุบันคุณไม่รู้สึกอะไรแปลกประหลาดไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ Montelukast บางคนใช้แล้วฝันร้ายนะฝันร้ายฝันเยอะฝันแล้วจำได้แล้วตกใจอะไรอย่างงั้นก็ไปคุยกับหมอเขาขอเปลี่ยนตัวอื่นดีกว่านะครับเอ็กซเรย์บ่อยๆส่งผลอะไรต่อร่างกายไหมผมเคยทำคลิปไปแล้วครับไปฟังคลิปนั้นนะครับ Anterior ankle impingement ไม่บวมปวดเฉพาะตอนกระดกเท้าขึ้นรักษาอย่างไรอันนี้ต้องไปถามหมอกระดูกแล้วครับผมรักษาไม่เป็นเหมือนกันนะครับนอนไม่หลับเป็นผลข้างเคียงจากโรคเบาหวานด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณปัสสาวะบ่อยเพราะว่าเบาหวานก็ทำให้คุณนอนไม่หลับได้นะครับเชื้อโรคอะไรที่ทำให้ติดเชื้อจากการตากฝนได้บ้างพอตากฝนแล้วต้อง admit เลยโอ้เชื้อโรคทางเดินหายใจทุกอย่างอะโควิดนะครับไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดธรรมดาซึ่งมันมีเชื้อโรคที่มันทำให้เกิดไข้หวัดเยอะแยะไปหมดเช่น Rhinovirus Coronavirus ตัวอื่นนะครับ Parainfluenza Virus Human Metapneumovirus Adenovirus พวกนี้เป็นต้นนะครับที่ทำให้เกิดอาการคล้ายหวัดนะครับผิวหน้าผิวคอคล้ำกว่าผิวตัวทากันแดดปกติหรือจะเป็นโรคอะไรไหมครับไม่เป็นครับ ผิวกันแดดอะเราอาจจะต้องทาทุก2ชั่วโมงนะหน้าเราเจอแดดมากกว่าที่อื่นนะครับอยู่กทแต่กินเรอะคืออะไร Blood sugar drop 46 at night stay below 90 all days take Januvia just got back to US blood sugar is normal any suggestion why diet กินเยอะเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณอาจจะไม่ได้กินตัวที่มันมีปัญหาตัวที่มันน้ำตาลไม่เพียงพอก็ได้นะต้องกินตัวที่น้ำตาลเพียงพอนะครับอืม อันนั้นก็คืออาหารเนี่ยมันคนละประเภทกันอาหารบางประเภทมันก็น้ำตาลไม่ค่อยเยอะก็จะมีเป็นแบบนั้นได้นะต้องระวังเรื่องของพวกนี้มากกว่าเป็นตับอักเสบบีฉีดกลูต้า NAD ได้หรือเปล่าได้ครับแต่จะมีปัญหาหรือเปล่าต้องไปดูเอาเองนะครับ NAD มีปัญหาอะไรในการฉีดผมเคยทำไปแล้วนะครับลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับออทิสติกในเพศหญิงถึงแสดงอาการไม่ชัดเท่าเพศชายอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องไปถามหมอแมวน้ำดูนะครับว่าเขามีความเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับ คือสำหรับผมไม่รู้สึกว่ามีความแตกต่างระหว่างเพศในการเป็นออทิสติกด้วยซ้ำไปผมคิดว่าเพศชายเพศหญิงเวลามันเป็นก็เหมือนกันนั่นแหละนะงั้นต้องลองไปถามหมอแมวน้ำซึ่งเขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากกว่าผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นแฟนเห็นแฟนที่เสียชีวิตรู้สึกเหมือนเขามาอยู่ข้างๆกลิ่นเขาก็เลยความอื่นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นคืออะไรคือความที่เราอาลัยอาวรณ์เขามากๆครับก็จะเป็นความรู้สึกแบบนั้นได้นะครับไมเกรนช่วงเป็นประจำเดือนควรเสริมวิตามินอะไรไหมไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องเสริมครับ ขึ้นอยู่กับกินอาหารอะไรเป็นเพียงพอหรือเปล่าถ้าขาดอาหารในกลุ่มไหนก็เสริมพวกนั้นเข้าไปแทนนะครับอืมเส้นขนบางจุดบางร่างกายมันรู้ได้ยังไงว่าขึ้นมายาวประมาณนี้เส้นขนไม่รู้ครับแต่ยีนที่ควบคุมมันน่ะรู้ติดตามผมมา2สัปดาห์ก็ขอบคุณนะครับคุณอังคณานะให้ลูกโป่งไปแล้วกันนะถึงแม้ไม่สนับสนุนมาเราเอาลูกโป่งให้ตรวจ Down syndrome หรือ Autistic ตอน43ได้หรือเปล่ารู้สึกเป็นโรคนี้สังเกตถ้าคุณรู้สึกนะคุณไม่ใช่เป็น Down syndrome แน่นอนบอกเลยนะครับ เพราะดาวน์ซินโดรมมันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะเห็นหน้าก็รู้เลยไม่ต้องตรวจก็สามารถบอกได้เลยนะครับแต่ออทิสติกเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าคุณเป็นคนที่แบบเข้าสังคมไม่ได้มองก็ไม่มองหน้าคนอื่นเขาการสื่อสารอาจจะไม่ถนัดเท่าไรนะครับแล้วก็มีความหมกมุ่นอยู่อะไรนะบางอย่างมากๆอย่างเงี้ยก็ลองไปตรวจก็ได้ครับตรวจตอนไหนก็ได้มันสามารถตรวจได้หมดนะครับ NPD ย่อมาจากอะไรครับต้องบอกตัวย่อเต็มมานะครับ หมอตรวจโควิดตรวจไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกก็ไม่พบเชื้ออะไรก็ไม่รู้ตัวหนึ่งแต่หมอหาคำตอบไม่ได้ใช่คำว่าเป็นเชื้อตัวไหนเพราะหมอก็ตอบไม่ได้ก็ไม่แปลกใจอะไรเชื้อมันไม่ได้มีตัวเดียวแล้วก็หมอไม่ได้รู้จักทุกเชื้อนะครับถ้ามันไม่ใช่เชื้อแบคทีเรียเราก็จะไม่ให้ยาฆ่าเชื้อนะปกติผมจะไม่ให้เลยแต่เดี๋ยวนี้เห็นโรงพยาบาลเอกชนเขามักจะให้ไว้เพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวเกิดคุณเป็นเชื้อตัวนั้นเข้ามาแทรกซ้อนจริงๆหรือเกิดเขาโดนฟ้องขึ้นมาก็อาจจะซวยได้นะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไม่ต้องมันเป็นเชื้อแบคทีเรียน้อยส่วนใหญ่เป็นไวรัสโดยเฉพาะถ้าเราหาไม่เจอนะครับขอบคุณเจเจนะครับที่สนับสนุนค่าเวย์1สกู๊ปมานะครับแล้วก็ค่าไฟเดี๋ยวเราไปดูโรคอุปทานหมู่เกิดเพราะอะไรเกิดเพราะว่าสมองของคุณเนี่ยตรรกะไม่เพียงพอนะครับถ้าตรรกะไม่เพียงพอเราเชื่ออะไรง่ายๆเนี่ยก็อุปทานหมู่ได้ครับ Narcissistic Personality Disorder รักษาไม่ได้ครับรักษาไม่ได้แล้วไม่มีทางหายด้วยนะฮะโรค Personality Disorder เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะคุณไปถามหมอจิตเวชดีกว่านะแต่ถ้าถามผมบอกเลยว่าไม่มีทางหายเพราะมันเป็นเหมือนกับสันดานฝังในตัวแล้วมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะมันไม่มีทางหายเลยครับอยู่คนพวกนี้ก็อยู่ลำบากด้วยนะครับปวดหัวเหมือนมีอะไรมารัดที่ศีรษะเป็นช่วงเย็นและก่อนนอนคืออาการของไมเกรนหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่เรียกว่า tension headache นะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆมีอาการรัดรอบๆหัวปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตรงหัวหรือบางคนตรงคอข้างหลังหรือตรงบ่าอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะพวกนี้เกิดจากความเครียดเสียเป็นส่วนใหญ่เครียดก้มคอนานๆใช้สายตามากๆนอนพักผ่อนไม่เพียงพออะไรเงี้ยหรือบางคนเป็นตอนมีประจำเดือนก็จะเป็นไอ้นี้ได้นะครับพวกนี้ใช้ยาแก้ปวดธรรมดานะแต่มันจะเป็นซ้ำได้ตราบใดก็ตามที่เรายังมีความเครียดหลงเหลืออยู่แล้วเป็นซ้ำอยู่เรื่อยๆนะอืม ตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันมันต้องรู้ว่าตุ่มหน้าตาเป็นยังไงนะครับตรวจ STD ก็ปกติเภสัชจ่าย Fusidin เดี๋ยวอันนี้คุณเอาโกงคชาตไปให้เภสัชดูหรือเปล่าถ้าคุณไม่เอาไปให้ดูแล้วบอกว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยไม่มีใครตอบได้เลยนะเพราะตุ่มมันก็ไม่เหมือนกันบางทีก็เป็นตุ่มติดเชื้อตุ่มหนองตุ่มไฝตุ่มจากไวรัสตุ่มจากแบคทีเรียหรือตุ่มจากการแพ้ก็ไม่เหมือนกันสักตุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาไปให้เขาดูเนี่ยตอบไม่ได้แน่ๆอย่างเงี้ยในกรณีนี้คือควรจะพาไปหาหมอผิวหนังให้เขาดูเลยนะว่ามันเป็นจากอะไรกันแน่นะอืมนี่ขอบคุณทาง TikTok ที่สนับสนุนมานะครับอืม ป้องกันสมาธิสั้นในผู้ใหญ่ได้ยังไงบ้างมันป้องกันไม่ได้ครับคือมันจะเป็นก็เป็นเลยแต่ถ้าเป็นแล้วต้องรู้ตัวแล้วไปรักษานะครับมันจะได้มีโอกาสดีขึ้นเป็นโรคยิ้มตลอดเวลามันคืออะไรเมากัญชาหรือเปล่าเนาะเราอาจจะเมากัญชาก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับแต่ว่าโลกเราเนี่ยมันไม่มีใครยิ้มได้ตลอดเวลาเดี๋ยวเวลามันเจอความทุกข์มันก็หน้าบึ้งเองนะครับตอนเนี้ยยิ้มได้ยิ้มไปนะถือว่าโชคดีแล้วกันถือว่าชีวิตเรายังมีความสุขอยู่แต่เมื่อไรที่มันยิ้มไม่ออกแล้วเนี่ยนั่นแหละของจริงนะครับ โอเควันนี้น่าจะไลฟ์จบก่อนเวลาเพราะว่าคำถามหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ไปทำอย่างอื่นได้9:29ที่อเมริกานะครับที่ไทยก็น่าจะ20:30ในตอนนี้นะแต่ผมเคยสังเกตยิ่งไลฟ์ดึกเท่าไรคนมันยิ่งอยู่นะครับประหลาดดีธีมจบแล้วดีครับสวัสดีครับนี่เราพักผ่อนทุกคนก็น่าจะต้องไปพักผ่อนแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเพิ่มเติมนะครับส่วนคุณใหม่เขาก็ต้องไปทำ lab ต่อเลี้ยงเสือด้วยนะ เสือเนี่ยเวลาเขาให้อาหารเสร็จแล้วเขาก็จะนอนพักนะครับเขาก็จะนอนพักอยู่เฉยๆนะครับแต่เขาไม่กินอาหารได้เป็นอาทิตย์เลยนะเออถ้าเราอยู่แบบแป๊บๆเนี่ยก็ไม่ดีนะอืมโอเคครบแล้วเดี๋ยวเราพา Rosie มาให้ดูนิดหนึ่งมันอยากจะเข้ามาในห้องก่อนเราไปนี่ Rosie ทำไมถึงอยากเข้ามาในห้องไปอึมาหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมบางทีเขามาเรียกเราให้เราไปเก็บอึนะถ้าเขาอึเสร็จแล้วRosie
นี่รถที่เขาอืดที่มันจะมีแพดของเขาในห้องน้ำเขาก็จะไปอืดไปฉี่ตรงนั้นเราก็ต้องไปเก็บให้เขาจะเลียทำไมเนี่ยนี่เกาหัวหมาเราที่ทำอะไรเราที่จะบ่นอะไรหรือเปล่าเลียเนี่ยมันจะชอบอย่างเงี้ยชอบเลียจมูกเนาะบางคนก็จะบอกว่ามันเป็นไรภูมิแพ้หรือเปล่าจามด้วยแต่ว่ามันจะเป็นแค่เพราะตอนเราอุ้มเท่านั้นแหละถ้าเราไม่อุ้มมันก็ไม่เป็นเราที่จะไปเดินเล่นหรือยังนี่เราซี่ขอขนมเนาะนี่ดูเสียงมันสิเหมือนกองนี่เอาอะไรลูกเฮ้ยหมางงโรซี่นี่แหละเอ้ยโรซี่หนักกิโลน่าจะ8 กิโลมั้งครับตอนนี้ออกไปเที่ยวแล้วโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมากันใหม่เนาะเราปล่อยแสงให้ก่อนเดี๋ยวเราต้องไปตอบคอมเมนต์ในคลิปนะครับแล้วก็คนที่มากวนตีนเราเดี๋ยวมึงต้องเจอดีแน่นอนผมจะด่าไปถึงบิดามารดาโคตรมันของมันเลยนะเราต้องเอาให้โหดต้องให้ตายนะต้องเอาให้ตายคนพวกนี้ดีเราจะไปด่ามันเรื่อยๆแล้วด่าไปเรื่อยๆเราเอาชื่อจริงมันไปโพสต์เลยดีไหมนี่เอาชื่อจริงมันไปโพสต์เลยว่าเขาคือใครมาจากไหนยังไงนะครับบางอันมาเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับข้าพเจ้าต้องเตรียมนะ โอเคฟังไม่ทันเลยนี่เดี๋ยวเราจะเอาชื่อแปะไว้นะครับสามารถไปอ่านอันนี้เป็นยูทูบของเขานะครับเมื่อกี้มีคลิปบอกว่าเขาพูดไม่ดีชื่อคนนี้เลยครับนี่สามารถตามไปด่าได้นะครับเขามีคลิปของเขาโพสต์อยู่5 อันผมก็จะตามไปด่าในคลิปนั้นเลยด่าแบบเสียหายๆเลยพิมพ์แหลกเลยเดี๋ยวดูที่มันจะว่าไงเนาะนี่เจอคนแบบนี้เอาให้ตายนะฮะ ถ้าเป็น SOE ลงกระดูกขาหนีบล็อกลงทำยังไงดีอันนี้ต้องไปนวดเนาะต้องไปนวดไปแกะมันออกมาต้องไปตรวจด้วยนะครับโอเควันนี้แค่นี้แหละเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยพบกันใหม่นะครับเราตอบคำถามมาเรียบร้อยแล้วที่เหลือใครถามมาหลังจากนี้อดแล้วนะครับเอาไว้รอพรุ่งนี้แล้วกันบ๊ายบายนะครับไปเที่ยวให้สนุกนะไปแล้ว